ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างอะครับหมายถึงในนามของสุนทราภรณ์สุนทราภรณ์เนี่ยเรามีมูลนิธิอันนี้เป็น non-profit organization ชัดเจนแล้วทำงานที่เป็นเชิงอนุรักษ์ทำงานที่ไม่ได้หวังผลกำไรแล้วร่วมมือกับองค์กรหน่วยงานต่างๆในการเผยแพร่เพลงหรืออะไรก็ว่าไปเราอาจจะจัดเป็นฟรีคอนเสิร์ตจัดเป็นในรูปแบบของเชิงการศึกษาเป็นนิทรรศการเป็นรันพิพิธภัณฑ์ที่อัมพวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นส่วนในของมูลนิธิพวกนี้เราทำงานไม่หวังผลกำไรเรามีวงดนตรีอันนี้เก่าแก่ที่สุดวงดนตรีเราก็ยังรับงานแสดงอยู่มาใครอยากมาจ้างได้เราก็รับแสดงทุกงานเราเรียกว่าวงดนตรีสุนทราภรณ์ถูกต้องวงดนตรีสุนทราภรณ์เรารับแสดงจะเป็นงานคอนเสิร์ตงานอีเวนต์ขึ้นบ้านแต่งงานอะไรเรารับหมดนะคะแล้วก็โรงเรียนก็ยังเปิดอยู่แล้วก็เปิดสอนอยู่โรงเรียนเนี่ยก็ปีนี้56ปีวง86ปีมูลนิธินี่เราตั้ง2545ที่หลังสุดผมอยากรู้ว่าเพลงสุนทราภรณ์เนี่ยถ้าเอาทั้งหมดเนี่ยพี่ไก่หวานเรามีบทเพลงสุนทราภรณ์บนโลกใบนี้ทั้งหมดกี่เพลงครับโดยประมาณ 3,000 อัพ 3,000 เลยเหรอใช่เยอะมากเพราะคุณตาแต่งคนเดียวอ่ะก็ประมาณ 2,000 กว่าเพลงแล้วที่มีพรูฟแต่ว่ามันยังมีครูเพลงอื่นๆที่อยู่ในสังกัดของสุนทราภรณ์อีกบอกป่ะคะส่วนใหญ่คนจะชอบคิดว่าเพลงสุนทราภรณ์คือเพลงครูเอื้อจริงๆแล้วมันยังมีครูเพลงท่านอื่นๆที่มาร่วมงานกันทำงานในสังกัดของสุนทราภรณ์อีกอย่างทำนองก็จะมีครูเอื้อเป็นหัวเรือใหญ่มีครูเวทสุนทรจามอนท่านก็ผลงานเยอะครูธนิตผลประเสริฐก็มีผลงานเยอะยังมีครูอื่นๆครูสมพงษ์เทพยกลินครูสิริยงยุทธพวกนี้ก็คือดูแลด้านทำนองทั้งหมดคำร้องก็ยิ่งมีอีกหลายท่านเลยที่เข้ามาร่วมเพราะฉะนั้นเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยมันละเอียดมากในเรื่องคำร้องก็ยังมีโอ้โหหลักๆก็ครูแก้วครูสมศักดิ์ก็แต่งคำร้องครูทาตรีโอ้ครูอะไรไม่รู้เยอะแต่ครูศรีสวัสดิ์มีเยอะมากคำร้องก็มีอีกเยอะมากที่มาร่วมกันแต่งจริงๆแล้วเพลงดีไม่ดี 3,000 อัพแน่ๆค่ะเยอะมากแต่หมายถึงว่าโดยส่วนมากแล้วกันสัดส่วนโดยส่วนมากคือทำนองก็ครูเอื้อก็ค่อนข้างจะเยอะที่สุดใช่ค่ะคำร้องก็แล้วแต่เลยที่มาร่วมกันก็แตกไปอีกเยอะงั้นถามต่อสมมติคนอยากใช้เพลงสุนทราภรณ์ค่ะขอยังไงครับสมมติถ้าเป็นเพลงครูเอื้อคำร้องใครเราพยายามจะดูแลจัดการให้ถ้าไม่ใช่ทำนองครูเอื้อติดต่อที่ใครเราจะส่งต่อให้อ๋อโอเคแล้วคือพูดง่ายๆคือเราพยายามทำเป็นหับจะเป็นเหมือนเซ็นเตอร์ล่ะใครที่อยากจะมาใช้หรือเลือกเพลงมาแล้วถ้าไม่รู้ว่าจะต้องขอมาสอบถามได้ถ้าเป็นสุนทราภรณ์เราจะดูแลจัดการให้พี่ไข่หวานเข้ามาดูแลสุนทราภรณ์ทั้งเพลงทั้งมูลนิธิอะไรเงี้ยกี่ปีแล้วครับถ้ามาถึงวันนี้ก็จำได้ว่าตอนแรกเข้ามาดูโรงเรียนคุณยายให้มาช่วยดูตอนเด็กๆเราก็จะมารับสมัครสมมติมีนักเรียนรับสมัครกรอกใบสมัครอะไรอย่างเงี้ยทำงานง่ายๆก่อนอันนั้นจุดแรกก็คือโรงเรียนจะมีทุกวันเสาร์จะสอนแค่วันเสาร์วันเดียวเพราะเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเราก็จะเปิดสอนวันเสาร์ทุกวันเสาร์เนี่ยเมื่อก่อนมหาลัยมันไม่ได้มีเรียนมีอะไรก็ว่างแล้วก็เข้ามาทำงานที่โรงเรียนมารับสมัครนักเรียนปุ๊บพอถัดจากโรงเรียนไปก็ไปเป็นพิธีกรตามคอนเสิร์ตตามงานสุนทราภรณ์บางงานที่คุณแม่ก็บอกเพราะคุณแม่เริ่มต้นจากเป็นพิธีกรก่อนครับคุณตาบอกว่างๆอยู่มาช่วยพูดมาช่วยอะไรเพราะฉะนั้นคุณแม่เริ่มจากพิธีกรก่อนเพราะฉะนั้นตอนนั้นจำได้ว่าเรียนจบมั้งปี4ก็ว่างๆอยู่มันมีงานตอนนั้นจำได้งานแรกที่เป็นพิธีกรคือที่สังคีศาลาสังคีศาลาเนี่ยเขามีแสดงดนตรีทุกปีแล้วก็จะให้วงเนี่ยไปเล่นค่ะก็ไปเป็นพิธีกรคือแล้วที่สังคีศาลาเนี่ยรู้สึกมีนักเรียนจากโรงเรียนไปร่วมร้องเพลงด้วยคุณแม่บอกเนี่ยมีนักเรียนมาเราก็ขึ้นไปพูดเลยแนะนำเรามีนักเรียนใครมามั่งโรงเรียนเราทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปริญญาโทกลับมาเราไม่ได้ทำงานประจำเราทำฟรีแลนซ์เรื่องงานแปลเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็มาเริ่มช่วยคุณแม่ดูเรื่องวงเรื่องอะไรแต่คุณแม่ก็ยังดูเป็นหลักตอนนั้นนะคะโอ้โห20-30 ปีที่แล้วคุณแม่ก็ยังดูเราก็ช่วยบ้างประปรายเวลามีงานคอนเสิร์ตอะไรก็ไปดูช่วยดูแลนักร้องบางทีมีโปรเจกต์พวกประเภทประกวดร้องเพลงอะไรที่เป็นรุ่นเด็กๆคุณแม่ก็จะให้ไปช่วยดูครับก็เริ่มตั้งแต่ตอนนั้น20 กว่าปีแล้วนะที่ทำมาแล้วมันก็ค่อยๆมาเรื่อยๆค่ะพอมาช่วงประมาณสัก10 ปีหลังเนี่ยคุณแม่ก็เริ่มอยากจะเบาๆและเราก็เริ่มสวมเข้ามาเองมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเพราะเราก็ดูแลอยู่แล้วเราก็สวมกันเข้ามาการทำสุนทราภรณ์หรือได้อยู่ใกล้ชิดกับสุนทราภรณ์นะครับมันสนุกตรงไหนในมุมพี่ไข่หวานความสนุกของมันคืออย่างแรกต้องพูดก่อนว่าเราเนี่ย
เราตระหนักรู้ว่าผลงานที่คุณตาเราสร้างไว้ ครับ ร่วมกับครูเพลงท่านอื่นๆเนี่ยมันเป็นมรดกทางวัฒนธรรม มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอันนี้ต้องรู้ก่อน ครับ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าแล้วก็ถ้าเราไม่ทำอ่ะมันจะหายได้สิ่งตรงเนี้ยถ้ามันไม่มีคนมาสอดรับดูแลต่อเนี่ยมันก็อาจจะกลืนหายไปกับกระแสดนตรีในโลกปัจจุบันถ้าเราไม่ดูแลดีๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่เติมเต็มมันเป็นการทำงานที่มันภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า fulfilling ใช่ไหมคือมันไม่ได้เป็นจ็อบที่แบบตื่นไม่ทำงานคือจะไม่ได้ว่าพูดว่างานอื่นไม่มีคุณค่าไม่ใช่อย่างนั้นแต่เรารู้สึกว่าเนี่ยมันสำคัญตรงนี้แล้วเราก็เป็นทายาทโดยตรงเนอะถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำมันก็เป็นตรงนั้นถ้านับพี่ไข่หวานเนี่ยก็คือผมเชื่อว่าเป็นเจเนอเรชันที่3ของสุนทราภรณ์ถูกไหมเพราะว่าเจนแรกก็คือครูเอื้อเลยถูกค่ะแล้วก็มาเป็นคุณแม่เจน2ก็คือคุณป้าอื๊ดใช่แล้วเจน3ก็จะเป็นรุ่นของพี่ไข่หวานพอมาถึงรุ่นเนี้ยพอยการทำสุนทราภรณ์เพื่อรักษาเพื่อสืบต่อเพื่อพัฒนารักษาและต่อยอดใช่ให้มันอยู่ได้ในสภาพสังคมที่มันเปลี่ยนไปคราวนี้มันก็มีหลายรูปแบบคือ1วงเราเนี่ยก็ยังคงทำงานดำเนินงานอยู่วงเราเนี่ยเราเน้นเลยว่าเรารักษารูปแบบการแสดงแบบดั้งเดิมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะฟังเพลงแบบโอ้โหออริจินัลสุนทราภรณ์เลยที่เคยฟังในเทปแผ่นเสียงอะไรมาฟังวงได้เพราะวงเราเล่นอย่างนั้นอยู่โน้ตเดิมเราไม่เคยเปลี่ยนว้าวเครื่องดนตรีแบบหมายถึงว่าทุกอย่างเซตดนตรีเซตดนตรีลักษณะรูปแบบวงโน้ตเดิมผมจำได้ว่าผมเคยมีโอกาสไปดูแบบการเตรียมงานคอนเสิร์ตสุนทราภรณ์ผมจะบอกคนดูว่าแบบแม้กระทั่งการวางโพสิชันการยืนก็ต้องเหมือนเดิมก็พยายามจะคงไว้อย่างนั้นเราพยายามจะคงรูปแบบเดิมไว้ลักษณะดนตรีเหมือนเดิมนักร้องเหมือนกันเราก็ป้อนเพลงตามลักษณะของเสียงและบุคลิกของเขาเหมือนสมัยที่คุณตาทำเพราะฉะนั้นเพราะเพลงสุนทราภรณ์มันมีจุดเด่นตรงที่ว่าคุณตาเนี่ยแต่งเพลงเพื่อป้อนนักร้องคนนั้นๆไม่ได้แต่งขึ้นมาลอยๆแล้วใครเอาไปร้องก็ได้ไม่เลยเพลงนี้ตั้งใจให้คุณมันธนาร้องมันธนามีเสียงร้องแบบนี้บุคลิกแบบนี้เอาเพลงนี้ไปเพลงนี้ตั้งใจแต่งให้เพนสีพุ่มชูศรีร้องเพนสีพุ่มชูศรีมีโทนเสียงมีไวเบรชั่นแบบฝรั่งเพราะฉะนั้นเพลงแบบรูปแบบที่มันเป็นลีลาแจ๊สลีลาแบบฝรั่งคุณเพนสีเอาไปร้องคุณศรีสุดาล่าเริงสดใสเสียงแหลมบุคลิกแบบจิ๊ดจ๊าดเอาเพลงสนุกไปเฟี้ยวเอาเพลงสนุกไปคุณเลิศตลกโปกฮามีลีลาเอาเพลงตลกไปครูเอื้อก็จะต้องเป็นบุคลิกแบบพระเอกเพลงนุ่มอ่อนหวานอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนในการร้องเช่นกันในวงเราก็คงรูปแบบอย่างนี้น้องคนนี้เสียงใสเสียงแจ๋นสนุกสนานเอาเพลงสนุกไปตอบนี้คนนี้รับเพลงศรีสุดาไปคนนี้ไทยเดิมลีลาไทยเดิมเพลงสไตล์คุณลวงทองเอาไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังคงรูปแบบเพราะฉะนั้นเวลามาฟังสุนทราภรณ์ออริจินอลเนี่ยมันจะได้อารมณ์แบบว่าโอ้ลวงทองอันนี้พูดถึงศรีสุดาเลยซึ่งเราพยายามจะคงให้ได้อารมณ์แบบนั้นอยู่แต่สมมุติถ้าไม่ได้อยากจะได้แบบนั้นมันก็ยังมีการนำเพลงไปทำซ้ำในรูปแบบใหม่ๆสมมติถ้าอันนี้ดูโบราณไม่ชอบที่วงเล่นไม่ชอบก็ยังไปดูได้ตามเราก็ยังมีในเรื่องของการให้ลิขสิทธิ์คนอื่นไปทำซ้ำเช่นช่องวันอย่างเงี้ยคุณหนึ่งจักรวาลแกก็ไปเรียบเรียงในสไตล์แกดูวัยรุ่นร่วมสมัยขึ้นบางคนก็ชอบนะบางคนไปฟังแล้วฟังแล้วไว้มันได้ดนตรีแบบนี้อะไรเงี้ยก็มีรูปแบบใหม่ๆให้ดูตลอดจนถึงตอนนี้สิ่งที่เราพยายามจะบุกตลาดแล้วก็ทำก็คือในเรื่องของแล้วมันเป็นเทรนด์ที่กำลังมาในโลกของดนตรีก็คือการแซมปลิ้งเอาดนตรีเราไปใส่กับดนตรีใหม่ๆซึ่งเมื่อก่อนเป็นสิ่งที่คุณแม่ไม่ชอบเลยคุณแม่เนี่ยจะเป็นคนโบราณคุณแม่ก็จะไม่ชอบโอ้โหเอาเสียงครูเอื้อไปใส่อยู่กับคนนู้นคนนี้มันมิกซ์กันยังไงแล้วมันแปลกประหลาดอะไรเงี้ยคุณแม่จะไม่ชอบอะไรอย่างนั้นผลงานมันเสียหายกลัวมันออกมาไม่ดีกลัวมันไม่เรียบร้อยแล้วกลัวจะมีปัญหาในเรื่องลิขสิทธิ์ที่ตามมาเพราะว่าพอมันไปมิกซ์กันแล้วนี่มันสัดส่วนยังไงอันไหนของคนไหนเดี๋ยวมีปัญหาตามมาคุณแม่ก็จะเป็นห่วงแต่สมัยนี้เรื่องของการแซมปลิ้งดนตรีเนี่ยโอ้โหวัยรุ่นทำกันเยอะมากแล้วก็มีคนจริงๆในช่วงที่ผ่านมามีคนติดต่อกันเยอะมาเยอะมากว่าอยากจะได้เพลงสุนทราภรณ์เนี่ยไปใส่คือนอกจากเอาไปทำใหม่แล้วคือเป็นแซมปลิ้งเลยซึ่งในส่วนนี้เราก็เพิ่งลองบุกเบิกไปกับเพลงสงกรานต์ร่วมกับคุณกอล์ฟฟักลิงฮีโร่ครับค่ะก็เพิ่งเอาเพลงเอาท่อนของเพลงสงกรานต์สุนทราภรณ์เนี่ยไปใส่ในรูปแบบฮิปฮอปอะไรเงี้ยคุณกอล์ฟก็เข้ามาคุยด้วยตัวเองก็
ดูลงตัวนะคุณกอล์ฟก็ดูมีแพชชั่นแล้วก็ดูมีความเข้าใจในเพลงสุนทรภรณ์คือคุยแล้วต้องเข้าใจกันเราก็จะมีมาตรฐานของเรานิดนึงคือ1เพลงมันจะต้องเนื้อหาไม่หยาบคายเนอะคงความประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามไว้นิดหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งคุณกอล์ฟเข้าใจคุณกอล์ฟบอกเฮ้ยมันเป็นเพลงสงกรานต์มันเป็นเพลงที่อยากจะให้คนทุกเจเนอเรชันฟังได้เด็กก็ฟังได้พ่อแม่ก็ฟังได้เข้าใจว่าประเพณีที่อันนี้ดีงามต้องรักษาไว้เพราะฉะนั้นเขาก็รับเงื่อนไขของเราได้แล้วก็ในส่วนของเรื่องลิขสิทธิ์หมายถึงว่าในเรื่องของสัดส่วนที่คุณแม่เคยห่วงเรื่องของว่าเราจะแบ่งเพลงกันยังไงสมัยนี้มันก็มีแนวทางที่ชัดเจนมาจากเมืองนอกว่าเมืองนอกก็ทำกันยังไงเวลาเขาแซมปลิ้งเพลงกันเอาเพลงไปใส่สัดส่วนเป็นยังไงแบ่งกันยังไงมันเริ่มมีแนวทางที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็เริ่มไม่ห่วงเราก็ทำตามที่เมืองนอกทำมาคุณกอล์ฟก็คุยกัน3ฝ่ายคุณกอล์ฟเราแล้วก็มีบริษัทลิขสิทธิ์ดนตรีที่เป็นตัวเชื่อมคุยกันรู้เรื่อง3ฝ่ายโอเคไฟเขียวเราทำได้แล้วลองซึ่งแสดงว่าวันนี้คือสุนทราภรณ์ผมเชื่อว่าค่อนข้างโอเพนเพื่อที่จะ go on ต่อใช่ใช่เอาแค่แบบณวันนี้ครับนักร้องสุนทราภรณ์ทุกเลือดเนี่ยมีกี่ท่านครับยุคโบราณเลยยุคสมัยคุณตานักร้องชายเนี่ยน้อยมีครูเอื้อยืนหลักครูวินัยครูเลิศแล้วช่วงหลังก็จะมีครูสมศักดิ์อันนี้ยุคแรกๆเลยเนี่ยยุคแรกถึงยุคกลางจะมี4ท่านเนี่ยยืนเป็นหลักแต่พอยุคหลังที่เป็นเริ่มเป็นยุคดาวรุ่งเนี่ยมันก็จะมีรุ่นถัดมามันก็จะมีพวกคุณยันยงคุณนพดลที่ดังๆนะคะยุคดาวรุ่งพรุ่งนี้คุณอโศกอะไรไล่ลงมาอีกก็โอ้โหมหาศาลอีกหลายท่านน่ะใช่ค่ะส่วนผู้หญิงเนี่ยยิ่งเข้ากันใหญ่แล้วผู้หญิงเข้าออกเยอะครับยุคแรกๆคุณรุจีอุทัยกรคุณจุรีโอศิริป้าจุก็เคยร้องอยู่ในวงป้าจุก่อนที่จะไปโลดเล่นเป็นดาราเป็นนักพากย์มาร้องเพลงอยู่ใช่มาร้องเพลงกับคุณตาอยู่มีเพลงบันทึกเสียงสัก 2-3 เพลงได้แล้วก็ออกไปเนี่ยมันเข้าออกเยอะใช่ค่ะมีเพลงเพราะเลยค่ะหลายเพลงว้าวถัดมายุคแรกๆก็ที่ดังก็จะมีคุณมันธนาที่ทุกท่านรู้จักแน่นอนคุณสุปานีตอนหลังคุณสุปานีก็ออกแล้วมีคุณศรีสุดามาแทนมันจะคาบเกี่ยวกันผู้หญิงแล้วก็มีคุณเพ็ญศรีถัดมาพอคุณเพ็ญศรีออกคุณมันธนาไม่อยู่แล้วคุณตาก็ปั้นคุณรวงทองขึ้นมาเสริมพอดีคุณรวงทองก็ดังเป็นพลุแตกช่วงนั้นแล้วถัดมาก็ออกไปพอคุณรวงทองออกปุ๊บคุณตาก็ส่งคุณบุษยามาแทนคุณบุษยาก็ดังมากแล้วก็ยังโอ้โหไล่มายังระหว่างนั้นก่อนนั้นก็ยังมีคุณชวลีคุณศรีสุดาที่ยืนยงอยู่มาได้ยาวนานครับหมายถึงว่ารุ่นเก่าอยู่รุ่นใหม่ก็จะเข้ามามันเสริมกันเข้ามาใช่เหมือนค่อยๆเข้ามาเสริมกันใช่ค่ะใช่จนมาถึงวันนี้ก็จะมีพวกน้องๆคลื่นลูกใหม่คลื่นลูกใหม่ใช่คลื่นลูกใหม่ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสักที่ออกงานได้นะคะที่เทรนไว้ออกงานได้ประมาณ15 คนแล้วก็ยังมีรุ่นเด็กๆที่เทรนไว้อีกนักร้องแบบไหนครับถึงจะสามารถมาเป็นนักร้องสุนทราภรณ์ได้เอาหมายถึงลูกใหม่อย่างนี้นะพี่ไขวัลอันแรกคือแน่นอนเป็นนักร้องมืออาชีพเนอะมันต้องเสียงต้องดีมีพรสวรรค์ติดตัวมาอันเนี้ยเคยได้ยินอาจารย์หลายท่านพูดแล้วท่านเคยพูดว่านักร้องอ่ะหลักๆมันคือพรสวรรค์ไม่ใช่พรแสวงเนอะนักร้องโดยเฉพาะถ้าเราจะเป็นมืออาชีพเนอะสิ่งที่ติดตัวมาอย่างแรกเลยคือเสียงดีครับเสียงดีอันนี้จะแนวไหนก็แล้วแต่เสียงดีอ่ะเสียงมี power เสียงเพราะเพราะนี่อันนี้จะเพราะยังไงก็ได้ถือว่าฟังแล้วมันเพราะอ่ะค่ะอันนี้เลยคือสำคัญถ้าจะเป็นนักร้องอาชีพต้องเสียงเพราะมีใจรักแล้วก็สุนทราภรณ์เนี่ยมันมีความยากอย่างหนึ่งคือต้องยินยอมมาฝึกต้องมาฝึกไม่ใช่อยู่ๆร้องเพลงดีแล้วจะแบบมาร้องอย่างเดียวสวัสดีค่ะวันนี้อยากจะมาสมัครเป็นนักร้องไม่ได้แต่คุณแม่ก็ต้องบอกต้องไปฝึกกับครูก่อนคือต้องปรับแนวต้องปรับให้เข้าใจว่ามันร้องยังไงจริงๆสุนทราภรณ์เนี่ยมันอย่างที่บอกค่ะ1เรามีเอกลักษณ์เฉพาะของสุนทราภรณ์ที่ทุกคนพูดถึงก็คือในเรื่องของการร้องดนตรีเราเล่นเหมือนเดิมลักษณะการร้องก็เช่นกันเราร้องเกาะทางเดิมเราไม่ไปตีความอยากจะร้องแบบนี้อยากจะไปร้องแบบนี้ตรงนี้ฉันจะเอื้อนตรงนี้ฉันจะหยุดตรงนี้ฉันจะโอ้โหจะลากเสียงยาวๆไม่ได้เราเกาะแนวทางเดิมที่ดนตรีต้นฉบับหรือนักร้องต้นฉบับร้องไว้แล้วพยายามเกาะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องมาปรับต้องมาเรียนซึ่งตอนนี้ก็มีโรงเรียนมีครูดูแลอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นนักร้องเนี่ยก็แยกมาฝึกต่างหากไม่ได้ไปเรียนในคลาสปกตินักร้องต้องมาฝึกต่างหากก็1ก็คือเสียงดี2ก็คือใจรักแล้วก็เต็มใจที่จะมาฝึกกับเรา
ต้องการเรียนรู้คือถ้าเสียงดีแล้วแบบฉันเก่งแล้วไม่เอาฉันจะร้องเลยอย่างเงี้ยไม่ได้จุดเริ่มต้นมันเริ่มต้นมาได้ยังไงครับกับคำว่าบทเพลงหรือว่าวงดนตรีสุนทราภรณ์นะครับตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นในบ้านเราครูเอื้อท่านมองเห็นอะไรแล้ววงดนตรีนี้มันเกิดขึ้นมาจากจุดไหนครับพี่ว่าถ้าพูดถึงวงสุนทราภรณ์หรือเพลงสุนทราภรณ์เนี่ยอย่างแรกก็คือต้องรู้เรื่องของคุณครูเอื้อก่อนเพราะสุนทราภรณ์ก็คือครูเอื้อครูเอื้อคือสุนทราภรณ์อันนี้แยกกันไม่ได้นะคะคุณตาเนี่ยท่านได้รับการหล่อหลอมในเรื่องของดนตรีเนี่ยมาหลากหลายแล้วก็ไอ้ปฐมบทของท่านในการเรียนในที่ต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันหล่อหลอมมาจนทำให้เกิดวงดนตรีสุนทราภรณ์ขึ้นอย่างแรกก็คือการที่ได้ไปเรียนดนตรีคลาสสิกที่โรงเรียนพรานหลวงที่ในหลวงรัชกาลที่6ตั้งขึ้นคุณตาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นนักดนตรีคลาสสิกนะคะเรียนไวโอลินกับพระเจนดุริยางค์ตั้งแต่ยุคนู้นตั้งแต่ยุคสมัยร.6 อะค่ะคุณตาเนี่ยจริงๆคนอัมพวาใช่ไหมคะแต่ว่าพอไม่แน่ใจอะ 8-9 ขวบมั้งคุณพ่อท่านก็ส่งเข้ามาอยู่ในกรุงเทพรู้สึกว่าพี่ชายของคุณตาเนี่ยเข้ามารับราชการอยู่ก่อนแล้วก็ส่งคุณตาเข้ามาอยู่ด้วยคราวนี้คุณตาเนี่ยมาอยู่ได้แป๊บนึงเนี่ยในหลวงรัชกาลที่6เนี่ยท่านตั้งโรงเรียนพรานหลวงที่สวนมิสกวันขึ้นโดยที่เน้นเป็นโรงเรียนให้กับลูกหลานของข้าราชการมาเรียนต้นแบบเนี่ยคล้ายๆ boarding school ที่อังกฤษนะคะช่วงเช้าเรียนวิชาสามัญช่วงบ่ายเรียนดนตรีโดยที่ดนตรีเนี่ยจะแยกแขนงเป็นดนตรีไทยแล้วก็ดนตรีสากลมีพระเจนดุริยางค์เป็นครูใหญ่พระเจนดุริยางค์ที่แต่งเพลงชาติไทยคุณตาก็ไปเข้าโรงเรียนนี้แล้วก็จับพัดจับผูยังไงไม่รู้คุณครูพระเจนบอกว่าเนี่ยเด็กนี่เก่งให้ไปเรียนไวโอลินหมายถึงครูเอื้อหูดีear training ดีภาษาดนตรีครับให้ไปเรียนไวโอลินนะคะซึ่งถือว่าในบรรดาเครื่องดนตรีเนี่ยไวโอลินถือว่ายากที่สุดหูอะไรต้องดีก็ไปเรียนไวโอลินช่วงแรกก็เรียนเช้าเรียนวิชาทั่วไปบ่ายเรียนดนตรีเรียนไปเรียนมาสักปี2ปีก็ครูบาเจนดุริยางค์ไม่ต้องเรียนแล้วสามัญเรียนดนตรีทั้งวันก็คือมองเห็นแววว่าเก่งแหละมีความสามารถแหละก็บอกไม่ต้องเรียนเลยวิชาสามัญตอนหลังได้เรียนดนตรีทั้งวันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณตาเนี่ยก็มีความรู้ในเรื่องของดนตรีคลาสสิกที่ได้จากโรงเรียนพรานหลวงมิสกวันแล้วก็ช่วงแรกเลยก็ไปเล่นในวงของในหลวงรัชกาลที่6ด้วยจะมีวงออร์เคสตราเล็กๆที่ท่านเอาไว้เล่นในวังคุณครูเอื้อเนี่ยก็ได้เข้าไปเล่นด้วยตั้งแต่ยังเด็กแล้วก็มีเรื่องราวที่เล่าต่อกันมาแล้วเป็นเรื่องแซวว่าคุณครูเอื้อเนี่ยไปลั่งเล่นวงออร์เคสตราเนี่ยเล่นตั้งแต่เนื่องจากตัวเล็กเป็นคนตัวเล็กเวลาเล่นเนี่ยนั่งเก้าอี้เนี่ยต้องเอาลังเบียร์มาวางเท้าอ่ะเพราะว่าตัวเล็กและขาไม่ถึงเวลานั่งเก้าอี้ขามันห้อยใช่ขาห้อยก็คือไปเล่นตัวเล็กสุดในวงเลยแล้วก็เล่นอยู่กับวงออร์เคสตราคราวนี้เนี่ยเล่นไปเล่นมาเนี่ยอันนั้นก็คือความรู้ด้านที่1แล้วก็คือดนตรีคลาสสิกนะเล่นไปเล่นมาช่วงที่เริ่มเป็นหนุ่มขึ้นโตขึ้นมาช่วงนั้นเป็นช่วงที่ดนตรีแจ๊สเริ่มเข้ามามีบทบาทในประเทศไทยโดยที่จะมีพวกนักดนตรีฟิลิปปินส์ที่นำเข้ามาแสดงตามไนท์คลับตามบาร์แล้วก็จะมีนักเรียนไทยที่ไปเรียนต่างประเทศเอาดนตรีฝรั่งกลับมาเอาแผ่นเสียงเอาอะไรกลับมาพวกคุณหลวงสุขุมนยประดิษฐ์รุ่นนั้นท่านเริ่มเอาดนตรีแจ๊สกลับมาดนตรีแจ๊สมันก็เริ่มมีบทบาทอันนี้โทษพี่ไขวัลช่วงยุคประมาณน่าจะ30-40ไหมคะ1930-40ช่วงยังเป็นด้วยความเคารพครับยังคงเป็นรัชสมัยของไม่ใช่น่าจะไปปลายรัชกาลที่6น่าจะช่วงยุคนั้นนี่เรามีดนตรีสากลเข้ามาแล้วเหรอครับใช่ค่ะเริ่มมีดนตรีฝรั่งเข้ามาแล้วก็นักดนตรีเขาว่ากันว่าช่วงนั้นมีนักดนตรีฟิลิปปินส์เข้ามาเยอะมาเล่นพวกตามไนท์คลับตามบาร์เพราะว่าคนไทยจะยังเล่นดนตรีพวกประเภทนั้นไม่ได้ก็จะเป็นนักดนตรีฟิลิปปินส์เกือบทั้งหมดครับค่ะก็คุณครูเอื้อก็มีรุ่นพี่ที่รู้จักกันเล่นดนตรีคลาสสิกด้วยกันมาก็คือครูนาถถาวรบุตรก็จะพาครูเอื้อพอเล่นดนตรีพอดนตรีกลางวันเสร็จตอนเย็นก็จะพากันไปดูนักดนตรีฝรั่งเล่นก็คงไปหาความรู้สไตล์ว่าเอาไปดูว่าเขาเล่นกันยังไงอะไรเงี้ยก็พาไปดูตามไนท์คลับตามบาร์แล้วคุณครูเอื้อก็เริ่มจับแซกโซโฟนว้าวก็เรียนรู้เนี่ยแหละครูรักพักจำเริ่มจับเล่นแซกโซโฟนคุณตาเนี่ยตอนหนุ่มๆเล่นแซกโซโฟนตลอดแต่พอตอนหลังเริ่มพอสุขภาพไม่ดีเครื่องเป่ามันเหมือนใช้พลังเยอะ power เยอะก็จะหยุดแล้วก็มาสีแต่ไวโอลินซึ่งจ
จริงๆเนี่ยทางพระเจนทางดนตรีคลาสสิกเนี่ยเขาจะไม่ให้เล่นเขาจะไม่มันจะไปด้วยกันไม่ได้สองศาสตร์เนี่ยเขาก็จะพูดว่าโอ้พวกดนตรีแจ๊สมันโฉงฉางเล่นแล้วหูเสียแต่คุณครูเอื้อท่านรู้สึกว่านี่คือกำลังมาแล้วดนตรีประเภทเนี้ยเหมือนเทรนด์มันกำลังมามันเทรนด์มันกำลังมาถ้าเราไม่เล่นเนี่ยเราตายแน่เลยถ้าเล่นดนตรีคลาสสิกเหมือนดนตรีคลาสสิกมันไม่มีคนฟังนอกราชสำนักใช่ไหมคะมันไม่ได้มีคนทั่วไปที่จะฟังได้แต่เฮ้ยดนตรีแจ๊สเนี่ยโอ้โหกลางคืนแบบโอ้โหตามไนท์คลับตามบาร์เนี่ยมันหากินได้มันหากินได้ก็รู้สึกว่าเราจะต้องเอาตัวรอดแหละเนอะก็เริ่มไปฝึกดนตรีแจ๊สจากพวกนักดนตรีฟิลิปปินส์เนี่ยตามครูนาตามรุ่นพี่ต่างๆไปตามคลับเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือปฐมบทที่2เป็นตัวความรู้องค์ที่2ที่เริ่มหล่อหลอมและเรามีดนตรีคลาสสิกแล้วอยู่ในแรกเลยก่อตั้งเลยแต่ตอนนี้ดนตรีแจ๊สมันเข้ามาแล้วการที่ไปเล่นดนตรีตามไนท์คลับต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้คุณครูเอื้อเนี่ยได้เริ่มรู้จักกับผู้คนในแวดวงที่ชอบดนตรีอย่างที่สำคัญที่สุดและมีบทบาทที่สำคัญที่สุดก็คือคุณหลวงสุขุมนยประดิษฐ์ครับซึ่งท่านชอบดนตรีแจ๊สมากแล้วท่านก็จะชอบไปสิงสถิตอยู่ตามบาร์พวกนี้นะคะก็คงจะเริ่มคิดว่าอันนี้คือทั้งหมดทั้งปวงต้องพูดว่าเราเดาว่ามันเป็นทิศทางแบบนั้นที่มันเกิดขึ้นนะน่าจะรู้จักคุณหลวงสุขุมนยประดิษฐ์จากเนี่ยแหละแวดวงดนตรีแจ๊สเนี่ยแหละแล้วก็ต่อมาเนี่ยพอเริ่มจะมีการตั้งวงดนตรีไทยฟิล์มให้กับบริษัทไทยฟิล์มเนี่ยบริษัทไทยฟิล์มเนี่ยใครไม่แน่ใจของพระองค์ชายใหญ่หรือพระองค์ชายกลางเนี่ยท่านตั้งขึ้นทำภาพยนตร์ในยุคนั้นนะคะแล้วก็ต้องการจะมีดนตรีมีวงดนตรีประจำพวกหนังสมัยก่อนเนี่ยมันต้องมีดนตรีเล่นรอบฉายเลยสมัยนั้นมันเป็นประเพณีในยุคนั้นต้องมีวงดนตรีเล่นคือหมายถึงว่าหนังสมัยก่อนคือหรือเป็นวงดนตรีเปิดหรือว่าขั้นกลางอะไรอย่างเงี้ยจะมีวงดนตรีแล้วก็พระองค์ชายเนี่ยก็มาถามกันในแวดวงนะเฮ้ยเอาใครมาทำดีวงดนตรีอยากมีวงคุณหลวงสุขุมก็เป็นคนแนะนำว่าเฮ้ยเอาเอื้อไปเป็นหัวหน้าวงก็อาจจะเนี่ยก็เดาว่าได้เห็นฝีไม้ลายมือนั่นก็คือเป็นจุดแรกที่คุณตาเป็นหัวหน้าวงดนตรีไทยฟิล์มแล้วคุณตาก็รวบรวมเอานักดนตรีที่สนิทครับทั้งจากที่โรงเรียนพรานหลวงและที่พบปะเจอกันไปรวมตัวกันสร้างเป็นวงดนตรีไทยฟิล์มขึ้นว้าวนั่นคือวงแรกนั่นก็คือวงแรกที่คุณตาเป็นหัวหน้าแต่ต่อมาภายหลังวงดนตรีไทยฟิล์มก็สลายไปคิดว่ามันจะเป็นช่วงอาจจะเริ่มเข้าสงครามโลกอะไรมันเริ่มไม่มีผลิตและหนังเลยไม่มีคนดูก็สลายไปวงดนตรีไทยฟิล์มสลายไปแล้วก็ประกอบกับช่วงน่าจะหมดช่วงรัชกาลที่6ด้วยวงที่คุณตาเคยเล่นสมัยออร์เคสตราเนี่ยถูกยุบไปพวกคุณนักดนตรียุคคุณตาก็ถูกโอนไปอยู่กรมศิลป์เอาง่ายๆวงแตกแยกย้ายวงแตกแต่ตัวคุณเอื้อก็ยังมีงานราชการอยู่ราชการเนี่ยก็ถูกโยกไปอยู่กรมศิลป์นะระหว่างที่อยู่กรมศิลป์เนี่ยก็มีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นก็คือว่าทางผู้ใหญ่เนี่ยหาคนไปจดโน้ตดนตรีไทยเนี่ยตั้งแต่โบราณนานมาเราเล่นแบบครูรักพักจำครูดนตรีจะเล่นแล้วคนที่ไปเรียนเล่นต่อไม่มีโน้ตดนตรีไทยไม่มีโน้ตเหมือนที่พี่ไข่หวานบอกว่า ear training by ear by heart ใช่กรมศิลป์ในยุคนั้นมีหน้าที่สำคัญก็คือจดโน้ตดนตรีไทยเนื่องจากกลัวดนตรีไทยเดิมจะสูญหายเขาเรียกว่าอะไรมันมีอิทธิพลต่างชาติมีอะไรเข้ามาคุณตาก็ถูกเลือกโดยผู้ใหญ่ในกรมศิลป์เนื่องจากว่าหูดีมากear training ดีเพราะฉะนั้นเวลาที่ครูดนตรีเล่นปุ๊บเนี่ยมันจดโน้ตฝรั่งได้เลยฟังออกเลยว่านี่คือโน้ตอะไรแล้วท่านมีเบสิกจากดนตรีคลาสสิกมาแล้วด้วยใช่หูดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยได้รับมอบให้ไปจดโน้ตดนตรีไทยปริมาณมากก็คือไปฟังเวลาครูดนตรีไทยเขาเล่นแล้วก็ไปจดไปถอดเป็นโน้ตอันนี้คือองค์ความรู้ที่3คือดนตรีไทยมันมีคลาสสิกมันมีแจ๊สมันมีดนตรีไทยครบฉะนั้นในยุคนั้นนะคุณครูเอื้อจดโน้ตดนตรีไทยเยอะมากครับค่ะก็อันนั้นก็คือความรู้องค์ที่3ที่เกิดขึ้น chapter 3ที่เกิดขึ้นผ่านมาปุ๊บรัฐบาลมีความประสงค์จะตั้งวงดนตรีกรมโฆษณาการขึ้นมีการตั้งกรมโฆษณาการแล้วก็มีผู้ใหญ่แนะนำว่าเฮ้ยเราควรจะมีวงดนตรีประจำกรมโฆษณาการเพราะในยุคนั้นจะส่งวิทยุก็ควรจะมีดนตรีเฮ้ยให้คนฟังอะไรสมัยนั้นมันไม่ได้มีเรื่องราวบันเทิงอะไรมากเมนหลักเลยเนี่ยคือวิทยุใช่ไหมคะสื่อหลักคือวิทยุผู้ใหญ่ก็บอกเฮ้ยเราตั้งกรมโฆษณาการขึ้นมาเนี่ยเราควรจะมีวงประจำกรมโฆษณาการเพื่อจะได้เล่นดนตรีส่งวิทยุไปให้คนไทยได้ฟังตามบ้านครับ
ก็เป็นผู้ใหญ่ในกลุ่มของคุณหลวงสุขุมเนี่ยที่แนะนำว่าเฮ้ยครูเอื้อเคยเป็นหัวหน้าวงดนตรีไทยฟิล์มเนี่ยเอามาเลยเอามาจากกรมศิลป์มีพอร์ตเอามาจากกรมศิลป์เนี่ยโยกมาดูวงกรมโฆษณาการมีพอร์ตแล้วเคยทำแล้วคุณครูเอื้อก็เลยโดนโยกอีกรอบหนึ่งจากกรมศิลป์ไปอยู่กรมโฆษณาการเป็นหัวหน้าวงก็เอานักดนตรีอะไรที่ตัวเองเคยเล่นเนี่ยไปพูดง่ายๆคือไทยฟิล์มมันเป็นเหมือนลองของแหละอันนี้ได้ทำจริงแล้ววงกรมโฆษณาการก็เลยถือกำเนิดเป็นวงดนตรีกรมโฆษณาการขึ้น 2482 ซึ่งเป็นวงดนตรีแบบบิ๊กแบนด์เหมือนที่ทำในวงไทยฟิล์มกรมโฆษณาการถ้ามาณปัจจุบันเอาให้คนดูเข้าใจก็คือกรมประชาสัมพันธ์ถูกใช่ค่ะ2482ก็ตั้งวงขึ้นมานะก็ไม่มีเพลงของตัวเองหรอกในยุคแรกเนี่ยผู้ใหญ่ก็จะไปเอาโน้ตเพลงฝรั่งเพลงอะไรเนี่ยมาให้เล่นมีโน้ตอะไรฝรั่งใครไปเมืองนอกอะไรมาจากฟิลิปปินส์อะไรก็เอามาเล่นไม่ได้มีเพลงของตัวเองนะคะพอเข้าช่วงสงครามโลกโน้ตไม่มีแล้วของส่งมาจากเมืองนอกอะไรไม่มีเดาว่าคงเกิดเป็นไอเดียว่าเฮ้ยทำไมเราต้องรอโน้ตฝรั่งอะในเมื่อทุกคนมีความรู้ความสามารถนักดนตรีเราทุกคนเก่งทำไมเราไม่ทำเพลงของเราขึ้นมาเล่นนะอันนี้น่าจะเป็นจุดสำคัญที่ก่อให้เกิดเพลงที่ต่อมาเรารู้จักกันในนามเพลงสุนทราภรณ์ขึ้นบางคนจะถามว่าทำไมอยู่ดีทำไมถึงอยากจะสร้างเพลงตัวเองขึ้นมาเดาว่าเริ่มจากตรงนี้เพราะตอนแรกอะเล่นเพลงฝรั่งเอาโน้ตจากเมืองนอกมาแต่พอสงครามโลกเกิดขึ้นแล้วโน้ตมันขาดแคลนเนี่ยแล้วไงจะส่งกันยังไงดนตรีไม่มีแล้วมันก็เล่นซ้ำๆกันอยู่ไม่กี่โน้ตที่มีเราทำเพลงของเราเองไหมคำถามนี้คือครูเอื้อก็เดาว่าน่าจะทั้งวงอาจจะคุยกันหรืออะไรเราก็ไม่รู้ว่า exactly คือใครนะที่เริ่มต้นแต่มันน่าปัจจัยน่าจะเกิดขึ้นจากตรงนั้นว่าเฮ้ยเราทำเพลงของตัวเราเองดีกว่าแล้วก็ทุกคนก็เก่งนะมีความรู้ความสามารถเขียนโน้ตได้ลองทำขึ้นมาครับค่ะก็นั่นน่าจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดเพลงของตัวเองขึ้นแล้วก็เริ่มส่งออกอากาศซึ่งก็ได้รับความนิยมมันก็เริ่มมีคนติดต่อคุณตามาว่าอยากจะให้ไปเล่นเอาวงเนี่ยไปเล่นรับงานนอกอ่ะงานนอกเวลาราชการคือแทนที่กลางวันเราอยู่กรมส่งออกอากาศอะไรแต่เย็นบางทีมันก็คงมีคนที่อยากติดต่อว่าเฮ้ยไปเล่นบาร์นู้นบาร์นี้ที่นู่นที่นี่เวทีนู้นเวทีไหมคุณตาก็รู้สึกว่าเฮ้ยแต่ถ้าเราเอาวงราชการออกไปรับงานเนี่ยมันไม่เหมาะสมถูกป่ะคะมันจะใช้วงดนตรีกรมโฆษณาการแล้วไปรับงานส่วนตัวรับเงินส่วนตัวเนี่ยมันไม่เหมาะสมคุณตาก็เลยบอกเฮ้ยงั้นเราสร้างแบรนด์อีกแบรนด์นึงดีกว่าสมัยนั้นเขาคงไม่ใช่คำว่าแบรนด์หรอกแต่เราสร้าง identity ขึ้นมาอีกตัวนึงว่าอันนี้คืองานส่วนตัวของเราก็มีเพื่อนของท่านแนะนำว่าเฮ้ยงั้นตั้งชื่อใหม่ตั้งชื่อของตัวเองเอาชื่ออะไรดีคุยกันก็มีเพื่อนแนะนำว่าคุณเอื้อสุนทรสนานนามสกุลสุนทรสนานใช่ไหมคุณมีผู้หญิงคนนี้ที่คุณชอบอยู่คุณไปแอบชอบก็อยู่เนี่ยชื่อคุณอาภรณ์คุณก็เอานามสกุลคุณสุนทรสนานเนี่ยมาสมาทกับอาภรณ์ครับเอามาชนกันก็กลายเป็นสุนทราภรณ์สุนทรบวกอาภรณ์สุนทราภรณ์ใช้ชื่อนี้เพราะคุณตาก็คุณตาก็ดีเอาเลยแสดงว่าชื่อสุนทราภรณ์เนี่ยถ้าเอาไอเดียเฟิร์สเนี่ยไม่ใช่ครูเอื้อเป็นคนคิดเป็นเพื่อนท่านเป็นคนบอกว่าให้ใช้ชื่อนี้เพื่อนเป็นคนช่วยคิดครับแต่ฉันชอบละท่านชอบแล้วก็เลยกลายมาเป็นว่าเฮ้ยสุนทราภรณ์วงในเวลาราชการวงดนตรีกรมโฆษณาการแต่รับงานนอกใช้ว่าวงดนตรีสุนทราภรณ์แล้วก็เป็นชื่อที่คุณตาเวลาแต่งเพลงจะใช้เอื้อสุนทรสนานวงดนตรีใช้ว่าวงสุนทราภรณ์เวลาร้องเพลงนามแฝงก็จะใช้ว่าสุนทราภรณ์ขับร้องชื่อเนี่ยมันก็เลยเริ่มกลายเป็นที่รู้จักขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เนี่ยพอวงมันสตาร์ทเครื่องติดเป็นที่รู้จักเริ่มไปเล่นที่นู่นที่นี่ก็มีนักร้องมากมายมีเพลงที่แต่งออกมาเพราะๆดังๆเนี่ยมันก็จุดเริ่มต้นของวงดนตรีสุนทราภรณ์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคือถ้าเอาง่ายๆก็คือวงครูเอื้อนี่แหละวงเดียวกันนี่แหละในยุคแรกวงเดียวกันถูกกลางวันก็คือวงดนตรีกรมโฆษณาการวงดนตรีกรมโฆษณาการเนี่ยเป็นวงที่เล่นในเวลาราชการของกรมโฆษณาการพอเลิกงานถอดเครื่องแบบปั๊บฉันคือสุนทราภรณ์ถูกไปรับงานนอกไปเล่นที่นู่นที่นี่สมมติไปเล่นเวทีเฉลิมไทยเฉลิมอะไรสมัยนั้นมันมีเวทีอะไรบ้าง
ก็เป็นวงสุนทราภรณ์ซึ่งก็เล่นเพลงแบบเดียวกันนี่แหละถูกถูกค่ะใช่ค่ะช่วงเวลาที่เพลงเมืองนอกไม่ได้ถูกส่งมามันเดดแอร์ขาดแคลนแล้วเกิดมีการพูดคุยกันว่าทำไมเราไม่เริ่มทำเพลงเองอะไรเงี้ยบทเพลงแรกสุนทราภรณ์คืออะไรเพลงอะไรจริงๆเขาพูดกันว่าเพลงแรกเนี่ยคือยอดตองต้องลมนะคะแต่ใครก็ไม่แน่ใจว่าแต่เนื่องจากโหมันก็ยากเนอะในการที่จะพินพอยต์จริงๆว่ามันคือเพลงนี้เป็นเพลงไหนจริงๆใครว่ามันยากเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ที่พูดกันชอบพูดกันว่าเพลงแรกที่แต่งเนี่ยน่าจะเป็นยอดตองต้องลมยอดตองต้องลมใช่เป็นเพลงโบราณเลยต้องไปหาฟังซึ่งเป็นเพลงเนื้อไทยดนตรีก็แบบไทยๆเย็นๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยก็แต่จริงๆแล้วสำหรับใครรู้สึกว่าโหมันจะพินพอยต์ว่าเพลงไหนใครว่ามันยากเหมือนกันเนอะถ้าเราไม่ได้อยู่เหตุการณ์ตรงนั้นจริงๆแล้วก็ทุกท่านที่อยู่ตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้วฉันก็ตอบได้ยากแต่ตามข้อมูลที่เชื่อกันว่าน่าจะประมาณยอดตองต้องลมเพลงซึ่งณตอนนั้นวงดนตรีกรมโฆษณาการของครูเอื้อเนี่ยก็เป็นบิ๊กแบนด์เหมือนตอนไทยฟิล์มเลยใช่ถูกพี่ไขหวานขยายคำว่าบิ๊กแบนด์ให้คนดูเข้าใจหน่อยได้ไหมครับว่าวงดนตรีบิ๊กแบนด์มันคือบิ๊กแบนด์ก็คือวงแจ๊สแบนด์รูปแบบหนึ่งที่มีเครื่องริทึมเข้ามาเสริมปกติวงแจ๊สแบนด์มันคือเวลาพูดวงแจ๊สคือวงเครื่องเป่ารูปแบบต่างๆเครื่องเป่าบราสรูปแบบต่างๆเครื่องเป่าแซกโซโฟนรูปแบบต่างๆแต่ว่าวงบิ๊กแบนด์เนี่ยมันขยายให้ใหญ่ขึ้นมีเครื่องริทึมเพราะฉะนั้นเนี่ยวงสุนทราภรณ์ก็จะมีริทึมก็จะมีกลองสมัยนั้นอาจจะเป็นเปียโนไม่ใช่คีย์บอร์ดสมัยนั้นไม่มีก่อนเปียโนกีตาร์เบสแล้วก็มีเครื่องเป่ามาเสริมเครื่องเป่าเนี่ยก็จะแบ่งเป็นแซกโซโฟนแล้วก็เครื่องบราสเนี่ยก็จะเป็นพวกทรัมเป็ตทรอมโบนต่างๆมีเครื่องเคาะประกอบจังหวะมาเสริมก็จะใหญ่ขึ้นเรียกว่าบิ๊กแบนด์ค่ะก็จะมีโซนริทึมโซนเครื่องเป่าผสมกันเล่นด้วยกันซึ่งอันเนี้ยคือวงดนตรีของครูเอื้อที่เราเรียกว่าวงกรมโฆษณาการใช่ซึ่งก็น่าจะได้อิทธิพลมาจากตะวันตกเพราะว่าในยุคตะวันตกช่วง1940 1950พวกนี้บิ๊กแบนด์ก็จะมาแรงจะเป็นวงดนตรีที่ใช้เต้นรำด้วยฝรั่งจะเต้นรำพวกเพลงแบบเต้นรำในยุคนั้น40 50พวกสวิงแจ๊สอะไรพวกนี้จะใช้เป็นบิ๊กแบนด์เป็นหลักในการเล่นแล้วเพลงสุนทราภรณ์เนี่ยถ้าเกิดว่าไปฟังก็จะเห็นว่ามันจะมีอิทธิพลจากความรู้จากปฐมบทของครูเอื้อเนี่ยมาใส่คือเพลงที่ออกแนวคลาสสิกก็มีนะยุคแรกๆเนี่ยเพลงแบบฟังแล้วโอ้โหคล้ายๆดนตรีคลาสสิกเลยหลายเพลงครับเพลงแจ๊สเยอะมากเพลงในแนวแจ๊สก็หลายเพลงพวกจังหวะ Foxtrot Swing Jazz อย่างเงี้ยสุนทราภรณ์ก็จะมีเพลงที่มาจากไทยเดิมก็มีเยอะเพลงลีลาศเพลงลีลาศก็มีเพลงลีลาศก็คือเพลงแจ๊สนั่นแหละเพราะฉะนั้นพวกเนี้ยเพลงสุนทราภรณ์ที่มันออกมาหลากหลายแนวสไตล์บางคนบอกโหทำไมเพลงสุนทราภรณ์มันเยอะจังบางทีมันฟังเป็นฝรั่งบางทีมันฟังแล้วไทยอะไรเงี้ยมันก็มาจากความรู้ที่คุณครูเอื้อสะสมเนี่ยแล้วท่านก็เอาความรู้พวกนี้ออกมาแสดงว่าที่เวลาคนพยายามจะถกกันว่าจริงๆแล้วดนตรีสุนทราภรณ์คือดนตรีแนวไหนเนี่ยมันก็ตอบไม่ได้มันก็ตอบยากเหมือนกันนะเพราะมันก็มีหลายแนวผมเพิ่งไปเจอใน Facebook พี่ไข่หวานเมื่อไม่นานเลยเนี่ยเมื่อเร็วๆเนี้ยมันมีคนตั้งโพสต์ขึ้นมาว่าจริงๆแล้วดนตรีสุนทราภรณ์เป็นดนตรีแจ๊สหรือเปล่าใช่แล้วมันแต่ดีมากเลยนะครับแต่ดีมากทุกท่านมีความรู้แล้วก็เราไปอ่านแสดงว่าพี่ไข่หวานก็ได้ดูก็อ่านค่ะเข้าไปอ่านแล้วทุกท่านก็ดูมีความรู้แล้วก็มี contribution ที่แบบโอ้โหหลากหลายไอเดียได้ความรู้มากๆเลยแต่เอาจริงๆแล้วถ้าตามที่พี่ไข่หวานกำลังเล่าให้ฟังตอนนี้คืออาจจะไม่ได้เป็นแจ๊สแท้แบบแจ๊สแต่มีแนวแจ๊สประกอบอยู่ด้วยเอาอย่างนี้นะถ้าจะบอกว่าสุนทราภรณ์เป็นแจ๊สก็ไม่ผิดหรอกจะบอกว่าเป็นเพลงไทยเดิมก็ไม่ผิดอีกก็มีเพลงที่มาจากไทยเดิมจะบอกว่าเป็นเพลงลีลาศก็มีจริงๆลีลาศมีทุกก็คือแจ๊สแหละหรือจะบอกว่าเป็นเพลงร่วมสมัยก็ได้หมดใช่เพราะเพลงสุนทรภรณ์มีทุกรูปแบบใช่แล้วมันเนื่องจากมันมีการวงมันมีการทำงานที่ยาวนานมากคุณครูเอื้อเนี่ยท่านก็โอ้โหประพันธ์เพลงอยู่เกือบ50 ปีวงเนี่ยโอ้โหการเดินทางที่ยาวนานเพราะฉะนั้นเพลงมันก็มี development มันมีการพัฒนาการไปเรื่อยๆอย่างถ้ายุคหลังๆไปฟังมันก็จะมีมันจะเบาลงเพลงยุคหลังๆมันจะมีความเหมือนออกแนวลูกกรุงหน่อยก็มีเพลงยุคหลังๆที่ออกเป็นแนวลูกทุ่งก็ยังมีเลยมันก็คือรับอิทธิพลในยุคสมัยนั้นๆมาด้วยว่าคนชอบอะไรเป็นยังไงลักษณะเพลงยุคนั้นพอตอนเริ่มต้นจุดไฟติดแล้วอะครับมันก็ท่านค่อยๆแต่งเพลงเพิ่มขึ้นเหรอครับพี่ไก่ใช่ไข่คิดว่าพอมันจุดไฟติดแล้วเพลงมันเริ่มเป็นที่นิยมคนชอบฟังคนเรียกร้องอยากฟังอีกฟังเพลงใหม่นี่มันคราวนี้มันก็ไฟลามทุ่งเลยครูเอื้อก็แต่ง
เยอะมากแล้วอย่างที่บอกนอกจากครูเอื้อแล้ว จริงๆแล้วก็ยังมีครูเพลงท่านอื่นๆที่ท่านก็ช่วยกันผลิตออกมามากมายทีเดียวมันก็เลยโอ้โหออกมามากมายซึ่งคุณแม่ก็เคยเล่าว่าคุณตาเนี่ยมีกระดาษเสียบด้านหลังกางเกงแล้วก็มีดินสอแล้วท่านไปไหนเนี่ยท่านก็โอ้โหมีไอเดียได้หมดเกิดขึ้นได้หมดเลยไม่ได้จะต้องว่านั่งแต่งกับเปียโนเลยนะคุณตาเนี่ยนั่งผิวปากฟังเพลงที่นู่นที่นี่ท่านก็ยกขึ้นมาจดเนื้อสเก็ตช์เนี่ยค่ะในกระดาษเนี่ยได้ตลอดเวลามากมายไม่มีที่สิ้นสุดน่าแปลกเนอะเหมือนมันไอเดียมันไม่สะดุดอ่ะมันไม่ได้มีโอ้โหแบบว่าแบบว่าตอนนี้แต่งอะไรดีนึกไม่ออกไม่มีเลยคุณตาไปได้เรื่อยคือจะบอกว่าเพลงสุนทราภรณ์ซึ่งผมเนี่ยหางอึ่งมากเลยนะแต่ว่าโอเคเคยมีโอกาสได้เล่นละครเพลงนะครับแล้วก็แบบเราก็จะรู้ว่าเพลงสุนทราภรณ์เนี่ยในโดยเฉพาะเนื้อเพลงผมใช้คำว่าหลากอริยาหลากสิ่งแวดล้อมหลากเรื่องราวมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโดยปกตินักแต่งเพลงก็น่าจะแต่งจากประสบการณ์ของตัวเองแต่ครูเอื้อมีทุกรูปแบบเลยอะเพลงรักเพลงสิ่งแวดล้อมเพลงผจญภัยเพลงท่องเที่ยวเด็กเพลงเด็กเพลงปรัชญาชีวิตมีหมดเลยเพลงศาสนาเพลงอะไรมีหมดมาจากไหนเคยมีหลายท่านมีผู้ใหญ่หลายท่านอาจารย์เจตนานาควัชระท่านชอบดนตรีคลาสสิกและท่านก็ชอบเพลงสุนทราภรณ์มากท่านเคยพูดกับไข่ว่าคุณไข่หวานรู้ไหมว่าสุนทราภรณ์เนี่ยนะมันเป็นปรากฏการณ์อันน่ามหัศจรรย์ทางดนตรีว่าคนกลุ่มนี้ที่เขาเก่งมากๆเขามีพรสวรรค์ด้านดนตรีเขามารวมตัวกันนักดนตรีก็เก่งนักร้องก็เก่งเขามารวมตัวกันแล้วเขาสร้างสรรค์ผลงานออกมาอย่างเงี้ยแบบอันลิมิเต็ดโอ้โหมากมายมหาศาลแล้วมันดีงามเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่มันน่ามหัศจรรย์แล้วมันจะไม่มีแล้วที่อยู่ดีมันมีอีกคนที่เก่ง20 30 50คนที่มันรวมตัวกันได้เนี่ยครับแล้วมีเป้าหมายเดียวกันเราจะสร้างเพลงให้มันไพเราะให้มันออกมาดีแล้วมันก็ได้รับความนิยมเราจะทำงานด้วยกันเราจะเล่นดนตรีเราจะร้องด้วยกันมันเป็นปรากฏการณ์ที่มันมหัศจรรย์ที่สุด100 ปีจะมีใครทำได้แบบนี้ไหมนี่จะ100 ปีแล้วนะอีกใช่อีกสัก10 กว่าปี20 ปีเนี่ยจะ100 ปีแล้วนะสุนทราภรณ์น่ะใช่ซึ่งก็ยังไม่เห็นโมเดลแบบนี้เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของไม่ใช่แค่ไทยด้วยหลายที่ท่านเคยพูดว่ามันเป็นอะไรที่แปลกประหลาดและน่าประทับใจมากๆว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงท่านเอาศาสตร์การแต่งเพลงมาจากไหนรวมไปถึงการเขียนเนื้อก็มันก็น่าจะแต่เขียนเนื้อนะคุณตาไม่ได้เขียนใช่ไหมคะเขียนทำนองแต่ว่าเนื้อก็จะมีครูเพลงท่านอื่นๆที่มาใส่เนื้อแต่หลายๆครั้งคุณตาก็จะกำหนดเนื่องจากทำนองส่วนใหญ่แล้วโดย majority และทำนองต้องเกิดก่อนเนื้อมาใส่ทีหลังส่วนใหญ่แล้วคุณตาก็จะกำหนดทิศทางไปว่าเพลงนี้อยากได้แนวไหนเหมือนที่พี่ไข่หวานเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนแรกใช่มีเพลงที่ท่านเขียนไหมครับก็ไม่มีเลยไม่เขียนเนื้อเลยไม่เขียนเนื้อเพลงอ๋อเหรอใช่ค่ะไม่เขียนเนื้อเพลงเขียนแต่ทำนองแต่คุณตาจะกำหนดทิศทางว่าเพลงนี้อยากจะได้แนวไหนเพลงรักนะเพลงนี้เพลงรักอารมณ์ประมาณอย่างนี้น่าจะให้โจทย์ไปให้โจทย์ครูที่แต่งเนื้อเพลงรับไปนี่คือสิ่งที่ผมเพิ่งรู้เลยนะครูเอื้อสุนทรสนานไม่แต่งเนื้อเพลงไม่มีเนื้อเพลงไม่แต่งเนื้อเพลงเลยไม่มีเลยแต่ทำนองเนี่ยมหาศาลอยู่ก็ถ้าจะทั้งหมดนั่นแหละใช่ค่ะสุนทราภรณ์มีคู่แข่งไหมครับคุณแม่เคยเล่าให้ฟังว่ายุคแรกๆไม่มีแต่ยุคหลังๆเริ่มมีพอผ่านไปสักพักนึงแล้วเริ่มมีพวกหน่วยงานภาครัฐที่เขาเริ่มอยากจะทำวงประจำหน่วยงานเขาขึ้นมาบ้างเหมือนกันเช่นวงออมสินอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะมีที่คุณแม่เล่านะมีหลายวงเหมือนกันวงออมสินวงอะไรก็พยายามที่จะสร้างวงขึ้นมาให้คล้ายกับวงของครูเอื้อมาแข่งกันนั่นแหละแต่ก็เหมือนจะสู้ไม่ได้สู้ไม่ค่อยได้เพราะหลายๆวงก็คือ1ก็คือไม่มีเพลงของตัวเองหลายๆวงคือแต่งเพลงไม่ได้ไปเอาเพลงเมืองนอกมาพอเป็นเพลงฝรั่งเพลงอะไรมามันไม่ติดหูคนแล้วคุณแม่ก็เคยถามคุณตาว่าคุณตากลัวไหมเนี่ยมีหน่วยงานนี้เขาทำวงขึ้นมาแข่งกับคุณตานะอะไรอย่างเงี้ยเขาเงินเยอะครับคุณตาก็จะพูดว่าเราไม่แข่งเราทำงานของเราไปเราทำงานให้ดีคนฟังเป็นคนตัดสินประชาชนคือคนตัดสินเองไม่ต้องไปแข่งกับใครเราทำของเราออกมาเรื่อยๆเราทำงานของเราไปซึ่งคุณตาจะมีคอนเซปต์นี้ตลอดเพลงสุนทราภรณ์สังเกตคุณตาจะไม่เคยส่งประกวดไม่เคยอะไรคุณตาบอกว่าประกวดกรรมการไม่กี่คนตัดสินแต่เพลงจริงๆมหาชนต้องเป็นคนตัดสินถ้าเพลงเราอยู่ได้คนชอบฟังชนะไม่เห็นจะต้องไปประกวดที่นู่นที่นี่
รับถ้วยแค่ไม่กี่ถ้วยเลยชอบ เพราะฉะนั้ จั น ง เพลงสุนทราภรณ์คุณตาไม่เคยส่งประกวด ชอบจัง อืม เพลงจริง ๆ คือมหาชนตัดสิน ว่าจะดังหรือไม่ดังจะอยู่ได้อยู่ไม่ได้ เราจะมีโอกาสได้ฟังวงหรือเพลงสุนทรภรณ์จากช่องทางไหนบ้างครับพี่ ก็ ไพวัน วิทยุแน่นอนนะ ครั คะ บ แล้วก็แสดงสดเนี่ยสมัยนั้นมันจะมีพวกเวทีโรงละครหลายๆโรงเหมือนกันที่สุนทราภรณ์ไปเล่นอยู่ ในยุคนั้นเวทีเฉลิมไทยเวทีโอเดียนอะไรสมัยนั้น น่าจะเป็นยุคนั้น แต่ว่าคือตามบาร์ที่พี่ไขวัลบอกก็ครูเอื้อก็ไปเล่นด้วย ตามร้านตามบาร์ตามสถานบันเทิงในยุคนั้น ใช่แต่ตอนหลังๆพอมันเป็นวงบิ๊กแบนด์แล้วก็อาจจะต้องมีสถานที่ที่รองรับได้นะคะในการแสดงสมัยนั้นก็จะมีพวกเวทีลีลาศสวนอัมพรที่เราเล่นหลักๆเลยเวทีลีลาศสวนอัมพรเวทีลีลาศสวนลุมพินี พวกนี้ ครับ คุณตาไปเล่นประจำ มันมียุคที่พีคที่สุดของสุนทราภรณ์ ก็น่าจะ ไหม 2,500อะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะพีคบ้างชักช่วงนั้นเพราะช่วงยุคแรกที่ตั้ง 2482 มันยังมีเรื่องสงครามโลกอยู่นะคะในยุคนั้นแต่พอสงครามโลกสงบเนี่ย 2,500 น่าจะพีค 2,500 2,510 คือเป็นยุคที่มันเริ่มสงบแล้วก็คนเริ่มกลับมามีความสุขเนอะมีงานลีลาศมีอะไรพวกเนี้ยสุนทราภรณ์ก็ได้รับความนิยมตามไปด้วยอย่างที่บอกสถานที่ลีลาศต่างๆเนี่ยโอ้สุนทราภรณ์เล่นประจำคุณแม่บอกคืนนึงรับหลายงานเลยนะบางทีอย่างไปเล่นสวนอาจจะไปเล่นที่เนิ่นมาแล้วก็มาต่อลีลาศที่สวนลุมก็จะมีลีลาศสวนลุมเนี่ยมันจะมีวงที่มันหมุนได้มันจะมีวงที่เล่นอยู่แล้วมีวงสแตนด์บายข้างหลังแล้วพอปุ๊บสมัยนั้นเนี่ยโอ้โหไม่ได้สมัยนั้นเปรี้ยวนะเต้นรำกันยันเที่ยงคืนนะไม่ใช่ว่าแบบ4 ทุ่มกลับบ้านนะบางทีโอ้โหเที่ยงคืนสุนทราภรณ์ไปงานนึงมารับจ็อบนึงมางาน2มาสแตนบายรอพอเที่ยงคืนปุ๊บเขาหมุนวงเอาเป็นสุนทราภรณ์พีคเป็นวงไฮไลท์อย่างนั้นอะ เหมือนวงปิดฟินา เอา เล่ วงปิดฟินาเล่สมัยนั้นลีลาศกันแบบโตลุ่งหลัง2,510อะไรเงี้ยน่าจะพีคช่วงนั้นค่ะ แสดงว่าครูเอื้อเนี่ย ผมเชื่อว่าเป็นเหมือนซูเปอร์สตาร์ในยุคนั้น มาก ถูกไหม ใช่ เหมือนเป็นทั้ง Executive Producer เป็น ถูก Producer ถูกไหมเป็นนักดนตรี อันเนี้ยที่พูดมาคือก่อนหน้านี้ไข่ไม่เคยคิดเลย แต่ว่ามีแฟนเพลงเคยมาพูดให้ฟังให้ไข่ฟังว่าคุณไข่รู้ไหมว่าคุณตาเนี่ยนะนอกจากจะเป็นนักดนตรีเป็นหัวหน้าวงไปแล้วจริงๆแล้วตำแหน่งที่สำคัญของคุณตาที่สุดอะคือโปรดิวเซอร์ ใช่ เพราะเพลงทุกเพลงของสุนทราภรณ์ไม่ว่าจะคุณตาแต่งเองหรือคนอื่นแต่งอะผ่านคุณตา แล้วคุณตาเนี่ยจะเกลามามันจนมันออกมาเป็นเฮ้ยเนี่ยสำเนียงสุนทราภรณ์คุณตาเป็นคนกำหนดดิเรกชันของเพลงที่ทำให้มันเกิดเป็นเอกลักษณ์ขึ้น ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณตาเนี่ยคือโปรดิวเซอร์ยุคแรก ของเมืองไทย โดยที่ ใช่ ท่านไม่ได้รู้ตัวด้วยว่าสิ่งที่ท่านทำอาจจะไม่รู้ตัวด้วยสิ่งที่ท่านทำคืออะไรแต่ท่าน ใช่ ก็อาจจะแบบเราเอามาทำให้มันเราเอามาดูความเรียบร้อย ในขั้นตอนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆสุนทราภรณ์จะบอกเป็นค่ายเพลงก็ได้เนอะเพราะมันมีการจัดการที่มันเป็นระบบมากๆอ่ะครูเพลงไปแต่งมาส่งงานกลับมาให้ครูเอื้อโปรดิวเสร็จเอาเข้าห้องอัดปอกสแตมป์ตาสุนทราภรณ์นี่คือแผ่นสุนทราภรณ์มีตามีโลโก้มีแบรนด์ชัดเจนมันคือค่ายเพลงอยู่ ค่ายเพลงแม้กระทั่งการเลือกศิลปินที่จะมาขับร้องเพลงสุนทราภรณ์ ครูเอื้อก็เป็นคนเลือกเพลงนี้แต่งแล้วเอาศรีสุดาไปร้องมาบันทึกเสียงถูกคุณตาคือโปรดิวเซอร์และคือค่ายเพลงสมัยนั้นนะเพลงมันดังมากใช่ไหมคะเขาก็จะไปปั๊มแผ่นกันคุณตาเนี่ยก็จะกลัวบริษัทแผ่นเสียงไปปั๊มเกินมาบอกเราปั๊มแผ่นแล้วไปขายเกินสมมติบอกจะปั๊ม500แล้วไปปั๊ม600แล้วไปขายเกินอย่างเงี้ยคุณตาก็จะมีระบบก็คือจะเอาแผ่นเนี่ยมากลับมาบ้านแล้วมาเซ็น500แผ่นเพราะฉะนั้น500แผ่นที่มีลายเซ็นคุณตาซึ่งคุณตาไม่ได้เซ็นคนเดียวนะบางทีก็จะเป็นคุณยายเซ็นคุณแม่ช่วยเซ็นแต่จะใช้คำว่าแล้วก็เป็นตัวอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าใครมีแผ่นที่ไม่มีไอตัวอย่างเงี้ยก็คือแผ่นเกิน เวลาไปแสดงดนตรีในช่วงนั้นนะครับพี่ไข่หวานคุณแม่เล่าให้ฟังไหมครับว่าคนดูเยอะขนาดไหนเยอะมาก เย อะมากค่ะวงมันดังมากในยุคนั้นในยุคแรกอาจจะพูดอย่างนี้ก็ได้ในยุคแรกอาจจะพูดว่ามันไม่ค่อยมีวงเนอะในยุคแรกมันไม่ได้มีวงอะไรมากเพราะฉะนั้นคนเยอะมากจำได้ว่าอาจารย์เจตนาแกเคยเล่าว่าแกไปทุบประตูดูวงไปเล่นละครจุฬาตรีคูณโอ้โหแกบอกคนแน่นมากแกไปรออยู่หน้าประตูคนล้นทะลักส่วนในยุคหลังเนี่ยมันอาจจะมีวงอื่นๆแต่ว่าเนื่องจากว่าเพลงเราได้รับความนิยมมาก
คนก็เยอะค่ะมีรูปสมัยโบราณไปเล่นที่สังกีศาลามีคนแน่นสวนแล้วมีต้นไม้มีคนปีนอยู่บนต้นไม้เลยโอ๊ยแน่นมากสมัยนั้นเยอะมาก ถ้าวันเนี้ยราชมังมีแตกเหมือนกันนะ ใช่สมัยนั้นไม่มีใช่ ผมใช้คำว่าดนตรีของสุนทราภรณ์เนี่ยแสดงว่ามันจะมีความแข็งแรงในแง่ของฟอร์มบางอย่างอยู่แล้วนั่นแปลว่าต่อให้เรื่องวิธีการร้องจากรุ่นสู่รุ่นมันก็จะไม่มีปัญหาเพราะมันมีแก่นอยู่ว่าเอกลักษณ์มันคืออะไรใช่เราเกาะต้นฉบับอยู่ที่บันทึกเสียงเอาไว้ต้นฉบับเราถือว่านั้นคือแก่นที่เราเกาะตามดนตรีก็เช่นการดนตรีเราก็คงโน้ตเดิมแล้วก็คงลักษณะการเล่นแบบเดิมอยู่ที่คุณครูเอื้อทำไว้แล้วอย่างตัวเพลงล่ะครับหมายถึงว่าอันนี้อาจจะถามข้ามการเวลามานิดนึงนะพี่ไขหวานณวันนี้มีไหมครับสมมติแต่งเพลงขึ้นมาใหม่เพลงสุนทราภรณ์ยุคใหม่ที่เป็นเพลงใหม่มีไหมมีค่ะเรามีการทำเพลงใหม่ขึ้นมาบ้างแต่ต้องบอกก่อนว่าเพลงที่เราเล่นหากินเล่นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันก็คือเป็นเพลงอันเดิมที่คุณครูเอื้อหรือครูเพลงรุ่นเดิมๆเนี่ยทำไว้แหละเพราะว่ามันได้รับความนิยมและติดหูและใครๆก็อยากฟังนะคะแต่ถามว่ามีการทำเพลงใหม่ไหมมีแต่ส่วนใหญ่เพลงใหม่ที่ทำในตอนนี้จะเป็นเพลงเฉพาะกิจเช่นสมมติช่วงปีที่ผ่านมาเราไปเล่นให้มหาลัยเกษตรครบ80ปีทางมหาลัยก็รีเควสต์มาว่าเฮ้ยอยากให้ทำเพลงให้เนื่องในโอกาสครบรอบ80ปีของมหาลัยเราก็ทำขึ้นมาพวกนี้เราเรียกว่าเป็นเพลงเฉพาะกิจไม่ได้เป็นเพลงเผยแพร่ทั่วไปทำให้สถาบันหรือทำให้กลุ่มบุคคลที่มาขอให้เราทำให้แสดงว่าบทเพลงสุนทราภรณ์ยุคใหม่มีแต่อาจจะไม่ติดหูเพราะเราไม่ค่อยได้เล่นเพราะมันเป็นเพลงเฉพาะกิจเฉพาะนั้นๆเฉพาะโอกาสนั้นๆเราก็โดน 3,000 เพลงถมอยู่แต่ว่าเพลงที่เรามีอยู่เราก็ยังเล่นไม่ค่อยพอเลยใช่ยังเล่นไม่ค่อยไม่ใช่ไม่เล่นไม่ค่อยพอที่มีอยู่เรายังเล่นไม่ค่อยครบเลยเพราะในปัจจุบันเราก็ยังมันก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ไหนใครๆก็อยากจะฟังเพลงเดิมๆเพลงที่ป๊อปปูล่าคุ้นหูจะถามว่ามันมีเพลงที่ยังตกสำรวจเยอะมากที่เราตกสำรวจในที่นี้คือไม่ค่อยได้หยิบมาเล่นเพลงเก่าๆอีกเยอะมากที่ไม่ค่อยได้เล่นกันจริงในยุคที่บทเพลงของสุนทราภรณ์เริ่มเป็นที่นิยมเนี่ยประมาณสัก 2,500 อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับอันนี้ถามด้วยความเคารพเพราะว่าผมสนใจเรื่องนี้มากท่านเคยมีโอกาสได้เข้าเฝ้าได้รับใช้กับในหลวงรัชกาลที่9ได้ค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่คุณตาภูมิใจมากๆเลยก็คือการได้ถวายงานในหลวงรัชกาลที่9นะคะซึ่งอันนี้มีรูปมีภาพที่ถ่ายไว้ตอนที่ในหลวงรัชกาลที่9ตอนนั้นท่านยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์เลยยังทรงเป็นพระอนุชาอยู่ท่านทรงแวะมาที่กรมโฆษณาการโดยมีพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริพามาตอนนั้นเนี่ยท่านทรงสนพระทัยและในเรื่องของการพระราชนิพนธ์เพลงแล้วก็มีบทเพลงพระราชนิพนธ์ที่ได้ร่างไว้ได้ทรงร่างไว้แล้วก็ท่านจักรเนี่ยแนะนำว่าถ้าสนใจเรื่องดนตรีเนี่ยต้องมาคุยกับครูเอื้อก็ยังมีรูปที่คุณตาได้เฝ้านั่งอยู่กับพื้นแล้วก็เป็นในหลวงรัชกาลที่9นั่งนั้นเป็นหนแรกที่ได้เข้าเฝ้าที่กรมโฆษณาการค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสถวายงานเรื่อยมาในเรื่องของเพลงพระราชนิพนธ์ด้วยเพราะว่าเพลงพระราชนิพนธ์เพลงแรกๆก็ได้มีการส่งมาให้คุณครูเอื้อแล้วก็นักดนตรีที่วงเนี่ยช่วยดูคือคล้ายๆท่านส่งทดลองว่าถ้าให้นักดนตรีมืออาชีพดูเนี่ยเป็นอย่างไรมีคอมเมนต์มีฟีดแบ็กอย่างไรนะคะซึ่งอันเนี้ยมีเรื่องราวถ่ายทอดไว้เลยว่ามันจะมีตอนนั้นตอนนั้นมันเป็นงานครบรอบ20ปีเพลงพระราชนิพนธ์แล้วก็มีการจัดงานแล้วก็มีในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยท่านมาในงานและท่านทรงเล่นละครร่วมกับพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริแล้วก็คุณครูเอื้อเพื่อที่จะย้อนรำลึกว่าเพลงพระราชนิพนธ์เกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็มีการในบทละครก็จะมีการพูดว่าส่งให้ครูเอื้อดูเพลงนี้ฟีดแบ็กอย่างไรบ้างมีเป็นละครมีเป็นเรื่องราวบันทึกไว้เลยอะค่ะว่ามีการส่งโน้ตมาให้นักดนตรีที่วงสุนทราภรณ์ดูแล้วก็นักดนตรีที่วงฟีดแบ็กอย่างไรเพราะท่านอยากจะคล้ายๆสาวเสียงก่อนว่าก่อนที่จะปล่อยสู่สาธารณชนเนี่ยนักดนตรีด้วยกันฟีดแบ็กอย่างไรแล้วก็ในตอนหลังพอได้พระราชนิพนธ์เพลงสำเร็จแล้วหลายเพลงก็พระราชทานให้ครูเอื้อแล้วก็วงสุนทราภรณ์บรรเลงเป็นวงแรกที่เผยแพร่ต่อสาธารณชนอย่างเพลงพรปีใหม่วงดนตรีสุนทราภรณ์กับวง CU Band เป็น2วงแรกที่บรรเลง
ออกสู่สาธารณชนในวันที่1 มกราปีอะไรต้องไปดูมีลงในวิกิพีเดียอยู่มีหลายเพลงค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยท่านทรงต้องการให้เพลงของท่านเผยแพร่หลายๆเพลงเนี่ยมันเป็นเพลงในจังหวะที่มันเต้นรำได้เพราะฉะนั้นในยุคนั้นเนี่ยวงดนตรีสุนทรภพก็จะอัญเชิญเพลงพระราชนิพนธ์เหล่านี้มาใช้ในการเต้นรำด้วยซึ่งคนก็คือชอบมากเพราะว่าท่วงทำนองที่ได้ทรงพระราชนิพนธ์ไว้คือไพเราะมากจริงๆเพราะพอพูดถึงแบบดนตรีบิ๊กแบนด์หรือดนตรีแจ๊สอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าในหลวงรัชกาลที่9ท่านทรงพระอัจฉริยะที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสได้ถวายงานใช่ได้ถวายงานเรื่อยมาเลยค่ะแล้วคุณตาก็เป็นสิ่งที่คุณตาขนลุกเลยภูมิใจมากแล้วพูดตลอดว่าภูมิใจมากในชีวิตนักดนตรีท่านเคยเขียนไว้ในหนังสืองานศพนะคะว่าในชีวิตนักดนตรีสิ่งที่ภูมิใจที่สุดไม่ใช่เงินทองและไม่ใช่ชื่อเสียงแต่เป็นโอกาสที่ได้ถวายงานในหลวงรัชกาลที่9ท่านรักมากแล้วก็ได้ถวายงานใกล้ชิดตลอดจนเสียชีวิตอะค่ะตรงคุณตาเสียชีวิตค่ะคุณตามาตั้งโรงเรียนปี2510ตอนนั้นคุณตาเนี่ยกำลังจะเกษียณจากกรมประชาสัมพันธ์ในยุคหลังเปลี่ยนชื่อแล้วคุณตากำลังจะเกษียณซึ่งคุณตาตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกคุณแม่บอกคุณตาตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะต้องมีโรงเรียนอยากทำโรงเรียนอยากสอนคนนะคะซึ่งจริงๆเป็นวิสัยทัศน์มากๆเพราะจริงๆท่านไม่ต้องทำก็ได้แต่ท่านอยากทำท่านก็บอกคุณแม่มาตลอดว่าเฮ้ยเดี๋ยวพอเกษียณแล้วจะมาทำโรงเรียนแต่ท่านก็เอาครูเพลงที่อยู่กับท่านเนี่ยมาช่วยกันสอนเปิดเป็นโรงเรียนขึ้นในปี2510ซึ่งในยุคแรกก็คือนักเรียนเยอะมากโรงเรียนมากเพราะในช่วงนั้นดนตรีวงก็ดังนะใครๆก็อยากมาร้องเพลงสุนทราภรณ์นักเรียนเยอะมากค่ะครับพอท่านเสียเนี่ยใครเป็นคนแบบพาเพลงสุนทราภรณ์เดินต่อในรูปแบบเหล่านี้ครับคุณยายก็ยังดูแลวงแล้วก็ยังเปิดโรงเรียนอยู่ไม่เคยปิดเลยแม้ว่าในช่วงแรกๆที่คุณตาเสียไปเนี่ยมันอาจจะมีการซบเซาบ้างนะคะคือมันก็เป็นเทรนด์อะเพลงมันก็ดังได้มันก็ตกได้ก็อาจจะซบเซาบ้างแต่เราก็ไม่เคยหยุดแสดงไม่เคยมีอะไรพอคุณตาเสียก็มีครูสิริยงยุทธที่มาทำหน้าที่หัวหน้าวงต่อพอครูสิริไม่ไหวก็จะมีพี่ดำภูลสุขน่าจะเคยเจอซึ่งเป็นหลานคุณตาก็มาดูแลต่อพี่ดำก็พาวงก็ยังรับแสดงอะไรทั่วไปก็มีแสดงตลอดค่ะโรงเรียนก็มีนักเรียนตลอดมีน้อยบ้างมากบ้างแล้วแต่ช่วงจังหวะแต่เราก็ไม่เคยปิดก็เปิดสอนทุกวันเสาร์เนี่ยมีสอนตลอดไม่เคยมีนักเรียนจะ 2-3 คน40 คนเหลืออยู่2 คนเลยแล้วก็มีสอนเรื่อยมาไม่เคยปิดเลยแล้วก็ทำตลอดพอคุณยายเริ่มทำไม่ไหวก็มีคุณแม่มาทำครับแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นไขหวานเป็นพี่สาวแต่คุณแม่ก็ยังช่วยดูอยู่นะคะเป็นหลักแสดงว่าโรงเรียนสอนร้องเพลงสุนทราภรณ์เนี่ยจะมีหลักสูตรที่เป็นเฉพาะการร้องเพลงของสุนทราภรณ์ต้องบอกอย่างนี้คือในช่วงแรกที่คุณตาเปิดโรงเรียนเนี่ยค่อนข้างที่จะคุณตาเนี่ยตั้งใจคุณตาพูดว่าจากประสบการณ์ที่คุณตาทำงานในวงการดนตรีมาเนี่ยนักร้องของเมืองไทยเนี่ยไม่ค่อยมีความรู้เรื่องโน้ตไม่ค่อยรู้ทฤษฎีค่ะทำให้เวลาร้องเนี่ยมันมีปัญหาคือต้องพึ่งนักดนตรีหรืออะไรร้องอาจจะไม่แม่นหรืออะไรท่านต้องการที่จะเผยแพร่ในเรื่องของให้คนมาเรียนรู้เรื่องทฤษฎีโน้ตคืออารมณ์ท่านคือถ้าเราอยากจะเป็นนักดนตรีหรือนักร้องมืออาชีพเราต้องรู้โน้ตเราต้องรู้โน้ตซึ่งท่านก็เลยเปิดเป็นโรงเรียนดนตรีซึ่งในยุคนั้นค่อนข้างจริงจังสอนโน้ตสอนอะไรมีครูมาสอนแล้วท่านก็ใช้หลักสูตรที่ท่านเรียนจากพระเจนดุริยางค์มาสอนนะคะในยุคนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าในยุคนั้นเนี่ยเป้าหมายมันเปลี่ยนในยุคนั้นคนมาเรียนคืออยากเป็นนักร้องโดยเฉพาะอยากเป็นนักร้องสุนทรภรณ์โดยเฉพาะอยากเป็นนักร้องสุนทรภรณ์ใช่แต่พอยุคหลังเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วยุคหลังคนไม่ได้อยากจะเป็นนักร้องแล้วแต่คนอยากมาโดยเฉพาะในยุคนี้อย่างสมมติในปัจจุบันเนี่ยคนมาร้องคือผู้ใหญ่มีความสุขสันทนาการคอมมูนิตี้ใช่ไหมคะตอนนี้มันไม่ได้เป็นคนเป็นนักร้องแล้วเพราะฉะนั้นในยุคนี้โรงเรียนเราจะสอนร้องแบบสบายๆสอนต่อเพลงเพลงนี้ร้องอย่างนี้นะตอนนี้เอื้อนนะทอดจังหวะมันอย่างนี้ฟังจังหวะนับ1 2 3ไม่ได้เรียนโน้ตแล้วเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้อยากจะมีความรู้เรื่องทฤษฎีแต่อยากมาร้องแบบผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้รูปแบบของการเรียนการสอนมันเปลี่ยนไปลักษณะตอนนี้มันเหมือนเป็นอารมณ์ของกิจกรรมสันทนาการมากกว่าที่จะมาโอ้โหมันตั้งใจเรียนเพื่อจะแบบเป็นนักร้องจริงจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นรูปแบบมันจะเปลี่ยนไปนิดนึงแต่ว่าเราก็ยังคงเน้นการสอนการขับร้องเพลงในรูปแบบของสุนทราภรณ์
ที่ถูกต้องอยู่ซึ่งนั่นแปลว่าทุกวันนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามีใครอยากจะไปเรียนร้องเพลงสุนทรภพก็ยังมีโรงเรียนที่สำหรับดูแลและการสอนอยู่ใช่โดยที่เราก็ยังใช้ผู้สอนก็ยังต้องเป็นนักดนตรีหรือนักร้องในวงเพราะว่าถึงจะได้มีความรู้ว่าสุนทราภรณ์ร้องกันจริงยังไงร้องยังไงเพราะว่ามันก่อนอันนี้เคยมีคนมาติดต่ออยากเปิดแฟรนไชส์ไหมไปเปิดแฟรนไชส์สุนทราภรณ์แล้วบอกเฮ้ยเราไม่เปิดเพราะว่าใครจะสอนน่ะถ้าคุณไม่เคยเรียนหรือคุณไม่เคยร้องที่สุนทราภรณ์คุณไม่รู้หรอกมันร้องยังไงถ้าเราจะใช้แบรนด์สุนทราภรณ์น่ะมันต้องถูกต้องตามต้นฉบับเดิมเพราะฉะนั้นเราก็มีโรงเรียนของเราเนี่ยมีครูแค่ไหนก็แค่นั้นสอนได้แค่ไหนก็แค่นั้นเราค่อนข้างจะเชิงเศรษฐกิจพอเพียงนิดนึงในการทำงานเราไม่ได้ต้องการที่จะหวังผลกำไรแต่เราอยากได้คุณภาพมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามาเรียนร้องเพลงสุนทราภรณ์ก็มีที่เดียวที่สุนทราภรณ์เพราะเราขยายมากกว่านี้ไม่ได้เรามีครูอยู่ในมือแค่นี้ครูที่สอนก็ต้องเป็นนักร้องในวงนักดนตรีก็ต้องเป็นนักดนตรีในวงซึ่งท่านก็จะสลับมาสอนในแต่ละเสาโรงเรียนอยู่ที่ไหนครับโรงเรียนอยู่ที่เดิมค่ะที่ซอยสุจริต2ตรงข้ามวังสวนจิตผมเคยมีโอกาสไปที่เราต้องใช้คำว่าอะไรครับพิพิธภัณฑ์ละพิพิธภัณฑ์ที่อัมพวาใช่ไหมที่อัมพวาใช่อันนั้นไปทำทีหลังมูลนิธิไปทำทีหลังเพราะว่าเราอยากจะให้มันมีแลนด์มาร์คที่เกี่ยวข้องกับครูเอื้อที่อัมพวาเพราะว่าคุณตาเป็นคนอัมพวานะคะแล้วก็อยากจะให้มันมีเป็นคล้ายๆกับเป็นอย่างที่บอกเป็นแลนด์มาร์คว่าคนไปถึงอัมพวาแล้วก็จะได้รู้ว่าครูเอื้อเป็นคนที่นี่มีเสียงดนตรีที่อยู่ให้ได้ฟังกันเราก็เลยไปสร้างพิพิธภัณฑ์ไว้ที่ตลาดน้ำอัมพวาซึ่งก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญค่ะมันจะมีการวิเคราะห์มีคำถามว่าความแตกต่างของบทเพลงสุนทราภรณ์กับเพลงลูกกรุงมันเหมือนหรือต่างกันยังไงในมุมพี่ไข่หวานมันก็ใกล้เคียงกันเพราะมันเป็นดนตรีในยุคเดียวกันก็ในภาพรวมก็ถือว่าเป็นดนตรีภาษาอังกฤษเรียก oldies เนอะเพลงดนตรีโบราณเป็นเพลงโบราณเหมือนกันคราวนี้เนี่ยอย่างที่บอกสุนทราภรณ์เนี่ยพอมันมีการ produce โดยท่านเนี้ยแล้วมันเป็นค่ายเพลงอันเนี้ยเหมือนแกรมมี่มันก็จะมีสัญลักษณ์ของตัวเองเนอะ RS ก็มีสัญลักษณ์ของตัวเองเนอะเพราะฉะนั้นเพลงสุนทราภรณ์ใครว่ามันก็มีกลิ่นอายของความเป็นตัวเองอยู่นิดนึงเหมือนกันซึ่งจะแตกต่างกับเพลงลูกกรุงใครรู้สึกว่าเพลงลูกกรุงเนี่ยมันเป็นเพลงที่ทอนให้ฟังได้ง่ายกว่าไม่ได้มีรูปแบบที่ชัดเจนเท่าสุนทราภรณ์เนื่องจากว่าครูเพลงก็ลูกกรุงก็มีหลากหลายแต่ท่านก็เป็นอิสระไม่ได้ขึ้นสังกัดใดสังกัดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความหลากหลายแตกต่างไปแต่สุนทราภรณ์เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นกลุ่มก้อนเพราะมันถูก produce และผลิตโดยคนคนเดียวเนี่ยมันก็จะมีความกลุ่มก้อนและมีความเอกลักษณ์ที่ชัดเจนกว่าในแง่ของมันก็พูดลำบากนะเพราะเบิร์ดบอกทำนองมันต้องเป็นแบบนี้มันก็พูดยากนะจริงๆแล้วสุนทราภรณ์เนี่ยมันก็ลายเซ็นต้องใช้คำนี้มันมีลายเซ็นของมันอยู่ใช่ใช่พอเวลาสุนทราภรณ์มันจะมีความมันจะมีความใหญ่ๆอะไรอยู่ประมาณนึง ไม่รู้พูดไม่ถูกเหมือนกันในเรื่องของเทคนิคเราก็ไม่รู้เรื่องดนตรีอันนี้อาจจะต้องถามผู้เชี่ยวชาญอีกทีนึงแต่ว่าใครว่ามันแตกต่างอยู่เคยมีนักร้องท่านหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์ครูเอื้อนี่แหละเคยเล่าให้ผมฟังมันจะมีวิธีการถูกสอนว่ามันจะต้องเอื้อนแบบเนี้ยมันคือเอื้อนแบบสุนทราภรณ์มันต้องเอื้อนอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะมันเป็นเทคนิคบางอย่างสุนทราภรณ์มันจะมีการเอื้อนบางอย่างซึ่งอันนี้ไข่ก็คิดว่าคุณตาน่าจะคิดค้นขึ้นมันจะไม่ไทยเดิมจ๋าครับแต่มันจะเป็นสุนทราภรณ์ก็ไม่ถูกกับอีกคำถามนึงผมชอบวันนี้เจอพี่ไก่เขาบอกว่าสุนทราภรณ์ส่วนมากคือเพลงลีลาศไม่จริงก็จริงก็เพลงลีลาศก็เยอะจริงแต่เพลงช้าก็ไม่น้อยเพลงช้าและเพลงสไตล์อื่นก็ไม่น้อยถูกแต่เพลงลีลาศก็เยอะจริงถ้าถามว่าเยอะไหมก็เยอะจริงเพราะว่าคุณตาเนี่ยแต่งโอ้โหครบทุกจังหวะเลยอะลาตินก็ครบบอลรูมก็ครบแล้วก็ยังมีจังหวะแปลกๆจังหวะแปลกๆอะไรที่ในยุคนั้นมันเกิดดังขึ้นมาคุณตาก็เอามาทำหมดเลยคือท่านทันสมัยมากจังหวะแปลกๆอย่างบันนี่ฮอปแล้วมีอะไรที่เรียกแปลกๆอีกกับโกโก้อะไรเงี้ยสมัยนั้นที่มันดังขึ้นมาก็จะมีหมดในสุนทราภรณ์มีมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ซึ่งเป็นเพลงเต้นลำลีลาศในจังหวะแบบสากลใหม่ๆแต่ใส่เนื้อไทยเข้าไปถูกครูเอื้อโหดร้ายมากเลยครับจริงๆด้วยความเคารพครับอัจฉริยะจริงๆเราเคยไปเล่นมีปีนึงเราไปเล่นที่เบลเยียมเราเอาวงไปเล่นนะคะตอนนั้นได้รับเชิญจากทางสถานทูตไปแล้วก็มีเขาเชิญทูต
จากประเทศต่างๆมานั่งฟังเราเล่นแล้วก็เอามีโชว์เซตไปอะว่าเราจะเล่นอะไรบ้างแล้วก็เล่นเพลงเต้นรำในมีแทงโก้แล้วพอจบปุ๊บอะท่านทูตอาร์เจนตินาท่านเดินมาบอกไม่เคยรู้เลยว่าเฮ้ยมันมีเพลงแทงโก้ที่มันเฮ้ยที่มันเพลงประเทศเรานี่ว่าแต่มันเป็นเนื้อร้องอะไรก็ไม่รู้อะแต่มันเพราะอะครับแล้วไปดังอยู่ที่ประเทศไทยแลนด์เขาตื่นเต้นมากเขาบอกเขาไม่เคยคิดเลยว่าให้เพลงจากประเทศเขาที่มันโอ้โหมันเป็นซิกเนเจอร์ของเขาแทงโก้ที่มันแบบโอ้โหอาร์เจนตินาแต่เป็นเนื้อร้องไทยแล้วเล่นวงดนตรีไทยแล้วไปดังอยู่ที่เมืองไทยเขาบอกเขาประทับใจมากคือดนตรีมัน cross border มันข้ามจากอเมริกาใต้แล้วคุณตาเอามาแต่งกลิ่นเป็นไทยแล้วก็ร้องเป็นเสียงไทยเนื้อไทยเขาบอกโอ้เขาตื่นเต้นมากเขาไม่รู้เลยว่ามันมีวงบิ๊กแบนด์แบบนี้เล่นเพลงแบบนี้อยู่ใน Southeast Asia นี่คือสุนทราภรณ์ใช่แล้วสมมติว่าเพลงสุนทราภรณ์สัก3-4-5 เพลงก็ได้ที่ไปเล่นที่ไหนคนต้องคือเอาเนี้ยเอลิสเอลิสเหรอคะจริงๆแล้วต้องบอกว่าเพลงที่คุณตาร้องไว้แล้วก็ส่วนใหญ่คนจะชื่นชอบเพลงที่คุณตาชอบอย่างอย่างสมมตินะถ้าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเซตของคุณตาเลยที่คนได้รับความนิยมพลันทะเลครับพี่รักเจ้าคิดถึงรักเอาบุญอะไรพวกนี้ก็จะเป็นซิกเนเจอร์ที่คนชอบคนเรียกร้องเพลงรักหวานซึ้งที่คุณตาร้องเอาไว้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเพลงที่โดนใจแฟนเพลงต้องมีนะคะเวลาเราไปแสดงไม่ว่าจะที่ไหนเนี่ยหลักการของเราคือเวลาคนไปฟังเนี่ยต้องได้ทุกอารมณ์เพลงสุนทราภรณ์เพลงรักครูเอื้อต้องมาหวานซึ้งเพลงคู่ต้องมีเพราะเพลงคู่สุนทราภรณ์ก็ซิกเนเจอร์นะเวลาพูดถึงเพลงคู่สุนทราภรณ์ต้องมีเพลงคู่อ้อยใจพระจันทร์วันเพ็ญดำเนินสายพวกนี้คนชอบเพลงสนุกต้องมีเพลงคุณศรีสุดาคุณเลิศใครๆก็ชอบฟังแล้วมันโอ้โหมันสนุกค่ะตลกอะไรอย่างเงี้ยต้องมีจะหนีไม่พ้นจุดใต้ตำตอสุกันทะเลานี่โอ้โหเพลงประจำชาติอันนี้ผมใช้ว่าทุกคนชอบเพลินเพลงเมมโบอะไรอย่างเงี้ยคนชอบเพลงที่มันมีลีลาแบบสนุกแบบเต้นรำแบบริมฝั่งน้ำข้างขึ้นเดือนหงายพวกนี้ต้องมีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจัดเพลงไปแสดงเนี่ยทุกคนต้องได้ทุกอรรถรสที่ไปฟังจะไปนั่งฟังเพราะเพลงครูเอื้อเนี่ยด้วยความเคารพคือเพราะแต่สมมติเราฟังเพลงช้าๆเนิบๆอย่างเงี้ยติดกัน5เพลงเบื่อนะมันก็จะเนิบบางทีมุดมันดาวใช่เราต้องให้ได้ครบทุกอรรถรสในการฟังเพลงเนี่ยบางคนบอกจ้างวงไปค่ะขอนักร้องไม่ต้องเยอะก็ได้จะประหยัดหน่อยขอนักร้อง2 คนเราบอกเอ้ยคุณพี่นักร้อง2 คนร้องไม่ได้เพราะนักร้องเรามันถูกแต่ละท่านถูกอัสไซน์ว่าเฮ้ยร้องเพลงแนวไหนครับนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนร้องได้ทุกแนวคนที่ร้องเพลงแนวคุณรวงทองก็จะไปร้องแนวคุณศรีสุดาไม่ได้มันจะร้องได้ยังไงมันคนละเสียงคนละแนวกันเลยมันไม่ได้เพราะฉะนั้นส่งไปเนี่ยต้องได้ครบทุกแนวต้องมีคนร้องเพลงครูเอื้อต้องมีคนร้องเพลงแนวคุณศรีสุดาต้องมีคนร้องเพลงครูเลิศต้องมีอย่างฝ่ายหญิงเนี่ยก็ต้องเป็นเพลงที่รับความนิยมก็เป็นเพลงคุณรวงทองไงทุกคนชอบจำได้ไหมมั่นใจไม่รักพวกเนี้ยเพลงทุกเพลงคุณรวงทองก็ต้องมีคนไปร้องเพราะฉะนั้นเวลาจัดเป็นเซตเนี่ยนักร้องเนี่ย6 คนอย่างต่ำต่องานหนึ่งแต่ว่าจะต้องมีครูเอื้อศรีสุดาเลิศรวงทองคนนี้ร้องเพลงคู่คนนี้ร้องเพลงฝรั่งอะไรเงี้ยต้องไปให้ครบอรรถรสมันจะมีมูทที่ถูกกำกับไว้และโปรดจงเข้าใจว่าถ้าจะไม่ร้องสลับกันไม่ได้ ถ้าเป็นสุนทราภรณ์ไม่สามารถให้1 คนแล้วมัลติร้องเช่นคนนึงร้องครูเอื้อแล้วไปร้องเพลงครูเลิศอย่างเงี้ยไม่ได้มันไม่สามารถมัลติอิโมชันแนลได้ไม่ได้เราก็ยังเป็นสไตล์อย่างนั้นอยู่แต่พอมาถึงณวันนี้เอาจริงๆแล้วสุนทราภรณ์มีทุกรูปแบบหมายถึงว่าถ้าเกิดชมรมกลุ่มคนหรือองค์กรใครอยากจะฟังบทเพลงสุนทราภรณ์เนี่ยออริจินัลมียุคใหม่มีดนตรีสมัยใหม่ก็มีถูกค่ะใช่ค่ะคือเราไม่ได้ปิดกั้นคือแน่นอนว่าเรายังคงวงเราถ้าเป็นวงดนตรีสุนทรภรณ์เราเล่นแบบออริจินัลแต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่ชอบแบบนี้ก็ยังมีวงอื่นๆที่นำเพลงสุนทรภรณ์ไปเล่นในรูปแบบใหม่ๆก็ติดตามหาฟังได้นะแต่ถ้าเกิดอยากจะฟังแบบนี้ออริจินัลแบบนี้ก็วงเรายังคงเล่นอยู่ใช่หรือถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆไม่ชอบเลยอยากจะฟังอะไรที่มันแปลกใหม่ไปเราก็พยายามที่จะท
สร้างสรรค์ผลงานร่วมกับศิลปินรุ่นใหม่ๆที่ให้มันออกมาได้ร่วมสมัยมากยิ่งขึ้นแต่เราอาจจะไม่ได้ทำเองเพราะเราไม่ได้มี expertise ด้านนี้เราก็ต้องไปแน่นอนต้องมีศิลปินเลือดใหม่ๆที่เข้ามาจับงานตรงนี้แล้วก็เอาไปทำอันนี้เราน่าจะใช้คำว่าผมใช้ว่าเลยเป็น next step plan ได้ไหมครับได้ค่ะได้ค่ะเราก็พยายามที่จะเปิดตลาดตรงนี้ซึ่งอย่างที่บอกคือก่อนหน้านี้มันมีความไม่เคลียร์ในเรื่องทิศทางหลายๆเรื่องแต่ในยุคนี้เนี่ยมันก็เราก็พยายามที่จะอยากจะบุกตลาดตรงนี้ด้วยให้มันได้มีหลากหลายรูปแบบโหสนุกมากเลยอ่ะมัน forever แล้วล่ะครับผมเชื่อมั่นสุนทรภรณ์มันกลายเป็นผมใช้คำว่ามันกลายเป็นซิกเนเจอร์ซาวของชาตินี้ไปแล้วอ่ะมันนี่จะ100 ปีแล้วอ่ะมันอย่างที่บอกแล้วช่วงนี้ก็คือดีใจนะก็ว่ามันมีเทรนด์ในเรื่องของการกลับมาไม่ว่าจะเป็นรายการดนตรีประกวดร้องเพลงอะไรที่มันอยู่ออนแอร์อยู่ทางช่องทางที่มันเป็นสื่อหลักนะก็ช่วยเราได้มากแล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันมีเด็กรุ่นใหม่ๆที่เขามีรสนิยมที่จะชอบฟังเพลงแบบใช่ย้อนยุคเดี๋ยวนี้มันมีเยอะเหมือนกันนะเพราะว่ามีวงไปเล่นลีลาศอะไรมีเด็กๆรุ่นใหม่ๆที่ตามไปเกาะฟังแล้วเด็กนักร้องบอกพี่หวานเด็กนักเรียนมาเกาะร้องได้ด้วยพวกผมร้องก็ร้องกันไปเฮ้ยเราก็เดี๋ยวนี้มีเด็กที่เขาย้อนยุคย้อนยุคแล้วมันก็จะมีอย่างกลุ่มนักเต้นรำสมัยนี้มีคนที่เต้นรำสวิงเต้นรำแจ๊สจากคนรุ่นใหม่ๆอ่ะที่เขาไปเต้นรำกันเป็นสวิงเป็นอะไรสุนทราภรณ์ไปเล่นนะเขาก็ไปเต้นนะมันเริ่มแบบมันกลับมาสู่แบบความแบบทุกยุควินเทจย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบ้างเหมือนกันเราก็รู้สึกดีใจสมมติพี่ไข่หวานแบบเอาตัวเองออกมาฟึบผมขออนุญาตแบบไม่ใช่หลานคุณตาฉันไม่ใช่คนทำงานสุนทราภรณ์ทำไมเพลงสุนทราภรณ์ถึงฮิตตลอดกาลในมุมพี่ไข่หวานสมมติถ้าเราเป็นแค่ just คนฟังเพลงทั่วไปเพลงมันเพราะนะ ผลงานมันดีคือจริงๆอะไข่รู้สึกว่าถ้าเราเป็นคนฟังเพลงแล้วเราชอบดนตรีอะเราจะ appreciate สุนทราภรณ์นะมันเป็นดนตรีที่มีซิกเนเจอร์และเพราะมากๆถ้าตั้งใจฟังดีๆครับนะคะมันเพราะมากมันดนตรีมันดีมากที่ท่านได้สร้างสรรค์กันไว้ถ้าเราเป็นคนฟังดนตรีจริงๆเนี่ยเราฟังได้ทุกแนวแหละยังไข่ขึ้นรถนะไข่ไม่ฟังสุนทราภรณ์นะไข่เปิดเป็นคนชอบฟังดนตรีฝรั่งชอบฟังดนตรีฮิปฮอปเป็นอย่างนี้นะR&B ฮิปฮอปเลยเปิดเพลงฝรั่งฟังเราฟังแล้วมันก็เพราะนะบางเพลงเราก็รู้สึกเพราะจังเลยอะไรเงี้ยพอฟังสุนทราภรณ์ก็เพราะแล้วไข่ก็เชื่อว่าถ้าเราเป็นคนฟังดนตรีเราชอบดนตรีจริงๆเนี่ยเรา appreciate มันทุกประเภทแหละดนตรีถ้ามันเป็นดนตรีที่เพราะและดีถ้าเราตั้งใจฟังจริงๆมันเพราะค่ะสุนทรภรณ์คือมันเพราะสุดท้ายเลยดนตรีค่ะคำถามสุดท้ายเลยจิตวิญญาณของสุนทราภรณ์คืออะไรจิตวิญญาณของสุนทราภรณ์มันก็คือวงดนตรีและเพลงมันมาด้วยกันมันจับมือกันมันคือความลงตัวของคีตศิลป์และวรรณศิลป์ทำนองกับคำร้องที่มันลงตัวกันพอดีมันมีรูปแบบที่มันชัดเจนมันจะไทยจ๋าก็ไม่ใช่จะฝรั่งจ๋าก็ไม่ใช่มันเป็นการมาผสมผสานกันแล้วมันกลายมาเป็นสุนทรียะดนตรีไทยสากลที่มันสมบูรณ์แบบและลงตัวมากๆแล้วมันก็เป็นจริงๆถ้าชอบดนตรีอยากให้ได้ฟังสุนทราภรณ์ทุกคนนะคะจะ appreciate ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างที่เราคุยกันน่ะมันมหัศจรรย์มันแปลกประหลาดมันมาเจอกันได้ยังไงแล้วเขาทำกันยังไงที่มันสร้างสรรค์กันมาได้แล้วมันยาวนานด้วยนะคะมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบ5 ปี10 ปีคุณตาทำงานมา50ปีระยะเวลาการทำงานมันยาวนานมากเลยอะค่ะมันมหัศจรรย์จริงๆอะค่ะพูดไม่ถูกต้องมาสัมผัสนะคะซึ่งเอาจริงๆนี่แหละคำเนี้ยผมว่าถูกต้องที่สุดดนตรีสุนทรภรณ์อันนี้แบบไม่ได้อวยจนเกินไปจริงๆแต่ลองไปศึกษาดูมันคือความมหัศจรรย์ทางดนตรีใช่ถ้าชอบดนตรีจะตกสุนทราภรณ์ไม่ได้ยังไงต้องได้สัมผัสสักนิดนึงนะค่ะขอบคุณครับพี่ไข่หวานขอบคุณค่ะ